แล้วถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยควรจะเห็นลำทุกลำเพราะฉะนั้นการปลูกชุดใหม่ของผมจะต้องอย่างน้อยต้องอยู่บริเวณนี้แล้วนะฮะเพราะอันนี้มีฐานรากออกมาสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันผมได้ต้นมะขามกลุ่มกอเป็นไม้ที่โครงสร้างแปลกนานๆที่ผมจะเจอสักทีหนึ่งนะครับซึ่งโดยมากโครงสร้างของต้นมะขามเนี่ยเรามักจะเจอเป็นต้นเดียวนะครับหรืออาจจะเป็นป่ารากเดียวแต่ว่าลำต้นจะไม่เยอะมากนะฮะอันนี้เป็นต้นกลุ่มกอที่ขึ้นมาหลายลำต้นนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอที่มันหลายลำต้นเยอะขนาดนี้นะฮะแต่เดิมเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมาจากไม้เพาะเม็ดนะฮะที่ขึ้นเบียดกันหลายๆต้นนะครับแต่พอไปดูที่โครงสร้างใกล้ๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าในลำต้นเดียวกันในโคนเดียวกันเนี่ยมีลำต้นอื่นแตกออกมาเบียดกันนะครับส่วนวิธีการทำเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามมาครับตอนที่ผมเห็นต้นนี้ครั้งแรกนะครับทีแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นไม้ที่มาจากการเพาะเม็ดหลายๆต้นนะครับแล้วก็ต้นไข่ต้นมันแล้วก็ขึ้นมานะฮะแต่พอไปดูใกล้ๆนะครับก็ปรากฏว่าอันนี้มันขึ้นมาจากโคนเดียวกันจริงๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีรอยแยกอันนี้ซึ่งไม่แน่ใจนะฮะไม่ได้คุยดูแต่ว่าด้านต้นของเขาเนี่ยของต้นนี้เองก็มีขึ้นกอมาอีกเช่นกันนะครับมาจากโคนเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยสันนิษฐานว่านี่นะฮะเป็นกอเดียวกันโคนเดียวกันเลยนะครับโคนติดนะครับไม่ใช่เป็นไม้ที่ต้นขึ้นเบียดกันนะครับแล้วพอมาคุยดูทางด้านข้างทางด้านนี้ก็ติดกันหมดนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นโครงสร้างมะขามที่แปลกดีนะครับแล้วก็เป็นไม้กลุ่มกอที่ขึ้นลำสูงนะฮะแล้วเจ้าของเดิมก็ตัดเป็นกิ่งเมนเอาไว้ได้ดีพอสมควรนะฮะตัดได้สูงดีนะครับนี้ผมไม่แน่ใจว่าตุ้มลึกหรือไม่ลึกนะฮะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ซื้อต่อมาอีกทีเขาไม่รู้เหมือนกันว่าตุ้มลึกหรือไม่โคนเป็นอย่างไรไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ที่มาที่ไปนั้นนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นแปลกดีก็เอามานะครับก็ลองคุยโคนดูก่อนด้วยประการแรกเลยนะครับการที่เราจะทำต้นไม้นะฮะอย่างแรกคุยดูโคนก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ตุ้มลึกหรือไม่ต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้ด้วยความที่เป็นไม้แปลกนะครับก็อยากได้ความแปลกหูแปลกตานะครับฐานล่างเนี่ยผมแทบจะไม่สนใจเลยนะครับเพราะว่าการที่จะมาเจอกลุ่มกอขึ้นกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีจังหวะจากโคนที่ดีมากตามธรรมชาติมาเลยนะฮะคือแต่ละจังหวะของต้นเนี่ยจะไม่เบียดกันมากนะครับแล้วก็ขนาดของลำมีขนาดที่ไม่เท่ากันด้วยนะครับแล้วค่อนข้างขึ้นตรงมาในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งเป็นลักษณะของไม้กลุ่มกอที่ดีนะครับจะมีการแก้ไขบ้างก็เล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปขั้นตอนต่อไปผมจะลองคุยดูโคนนะครับแล้วก็ต้องเอาต้นออกด้วยนะครับเอาออกมาจากกระถางนะฮะอันนี้เป็นไม้ขุดแน่ๆนะครับเพราะว่าดินธรรมชาติมากตุ้มอย่างไรอันนี้ไม่รู้เลยนะครับคือเจ้าของที่ขายมาก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับผมก็ลองวัดดวงดูนะครับคือชอบความแปลกของเขานะฮะชอบความแปลกเรื่องโครงสร้างของโคนนี้ผมไม่คำนึงถึงเลยนะฮะเพราะว่าชอบตรงที่การขึ้นกอมาแล้วก็กระจายออกสวยงามด้วยนะฮะแล้วก็มีต้นเมนนะฮะมีต้นเมนให้นะฮะส่วนการเลือกหน้าเดี๋ยวไปเลือกกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
นี้ทำนอกสถานที่นะฮะอุปกรณ์อาจจะไม่ค่อยพร้อมหน่อยลักษณะตุ้มก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะใส่ในกระถางไม่กว้างมากนะฮะจะไม่มีปัญหาเรื่องความกว้างความยาวแล้วล่ะครับจะอยู่ที่ว่าตุ้มลึกหรือไม่นะครับอยู่ที่ความลึกของต้นละครับแล้วลองคุยดูปรากฏว่าเจอรากแล้วนะครับนี่เป็นดินตุ้มเดิมนะครับผมจะคุยด้านข้างกระถางนะครับให้ดินข้างกระถางไม่เบียดกระถางมากนักนะครับแล้วก็จะเอาออกจากกระถางนะครับเราคุยโคนในกระถางค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะกระถางแคบเมื่อนำออกจากกระถางแล้วตุ้มก็ประมาณ20 กว่าเซนก็ถือว่าค่อนข้างลึกนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปนะครับว่ารากแก้วรากอะไรอยู่ตรงไหนนะครับก็มาดูพื้นโคนดูก่อนครับการทำต้นไม้ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งอะไรก็แล้วแต่หรือต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างแรกลองคุยดูโคนก่อนนะครับแล้วถ้ายิ่งเป็นทรงต้นเรายิ่งต้องคำนึงถึงลักษณะของโคนไม้นะครับแล้วก็การที่คุยดูโคนนะครับก็จะทำให้เราสามารถรู้ว่าเราต้องทำต้นไม้เนี่ยปลูกสูงต่ำขนาดไหนหรือจะเอียงองศาได้อีกปรับสมดุลอย่างไรได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นลองคุยดูก่อนนะครับได้ต้นไม้มาใหม่นะฮะลองคุยโคนดูนะครับก็มีเอวบ้างนะฮะก็ต้องลองคุยดูนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราควรจะตั้งหน้าไม้ด้านไหนแล้วก็ตั้งเอียงตั้งตรงหรือเอ็นลักษณะใดนะครับอยู่ที่ฐานรากของต้นไม้เป็นหลักนะครับนี้เป็นพื้นฐานของทุกทรงนะครับลองคุยดูบางครั้งเราอาจจะเจอมุมมองที่ดีกว่าที่ของเดิมที่ให้เรามานะฮะแล้วช่วงที่เราเปลี่ยนดินนะครับช่วงที่เราเปลี่ยนดินใหม่ก็จะได้ไปอยู่ที่ด้านหน้าดินด้วยนะครับในกรณีที่เราไม่ได้ล้างรากส่วนในกรณีของมะขามเนี่ยนะฮะผมไม่ล้างรากนะครับผมก็จะทำการแต่งตุ้มแล้วก็ปลูกเลยนะครับปลูกใหม่เลยนะฮะพอมาดูด้านนี้นะครับด้านนี้จะดูกว้างนะครับดูกว้างดูพุ่มใหญ่มากดูฐานรากใหญ่มากนะครับแต่ว่าต้นเมนไปอยู่ทางด้านนู้นนะฮะไม้กลุ่มกอนะครับหลักการของเขาเลยคือต้นเมนเนี่ยจะต้องเป็นต้นที่ใหญ่สุดและสูงสุดนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้นเมนควรอยู่ตรงกลางนะครับควรอยู่ตรงกลางต้นที่ใหญ่สุดสูงสุดควรอยู่ตรงกลางแต่ผมใช้คำว่าแต่ก่อนนะครับไม่จำเป็นเสมอไปนะครับไม่จำเป็นเสมอไปเพราะฉะนั้นต้นไหนที่เป็นต้นที่ใหญ่สุดสูงสุดจะอยู่ริมซ้ายริมขวาอยู่กลางอะไรเราต้องใช้ต้นนั้นเป็นต้นเมนนะครับคือต้นที่สูงที่สุดนะครับผมเคยเจอการตัดโครงสร้างหลายต้นนะครับที่เอาต้นเล็กสูงเป็นต้นสูงนะครับเพราะว่าต้นเล็กอยู่ตรงกลางนะฮะเป็นต้นเมนแล้วตัดต้นใหญ่ให้เตี้ยนะครับอันนี้มันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับธรรมชาติ
เป็นการสร้างตามธรรมชาติจริงๆก็คือเกิดก่อนจะต้องสูงกว่าและใหญ่กว่านะครับด้านนี้มีฐานรากนะครับอันนี้มีเป็นโคนของต้นนะฮะแสดงว่าชุดเดิมเขาปลูกปิดโคนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นการปลูกชุดใหม่ของผมจะต้องอย่างน้อยต้องอยู่บริเวณนี้แล้วนะฮะเพราะอันนี้มีฐานรากออกมาแล้วอันนี้เขาปลูกมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะมีไม้มีรากฝอยนะครับแตกรากฝอยเยอะอยู่บางครั้งไม้นะครับบางครั้งไม่ใช่ต้นนี้นะครับคือในบางครั้งเนี่ยการที่เราคุ้ยโคนนะครับเราจะไปเจอรากที่ด้านหนึ่งผายแต่ถูกกลบเอาไว้ในดินก็มีนะครับแล้วถ้าเป็นกรณีเช่นนั้นเราอาจจะปรับเอาด้านที่ผายครับให้เอียงขึ้นมารับกับโครงสร้างของต้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการได้ไม้มาใหม่นะฮะควรคุ้ยโคนดูก่อนนะครับอันนี้มีโคนออกมานะครับต้นนี้แต่โคนไม่สม่ำเสมอกันเท่าไหร่นะฮะโคนด้านนี้จะจมด้านนี้จะลอยนะครับตอนปลูกเราไปปรับอีกทีนึงนะครับปรับดูที่หน้าไม้อีกทีนึงปรับดูที่ฐานรากอีกทีนึงดูความเหมาะสมอีกทีนึงนะครับก็มีรากฝอยเป็นที่น่าพอใจนะครับส่วนฐานรากมีไม่เต็มร้อยนะครับไม่พอใช้ได้นะครับไม่ถือกับว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่โครงสร้างแบบนี้แล้วมาจากไม้ขุดนี่เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับว่าได้โครงสร้างมาแบบนี้นะครับมองด้านนี้จะดูฐานรากใหญ่ดีนะครับใหญ่โตนะฮะครับนี่เป็นฐานรากคงต้องใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับเพราะต้นเมนอยู่นี่นะครับแล้วก็มีต้นบังนิดหน่อยส่วนการที่ต้นมันบังกันนะครับเราอาจจะแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้ส่วนการแก้ไขก็คือหลักการของกลุ่มกอก่อนนะครับเมื่อมีต้นเมนแล้วนะฮะผมจะใช้ต้นนี้เป็นต้นเมนแล้วล่ะครับนะฮะเพราะอยู่กลางแล้วเป็นต้นใหญ่ด้วยนะฮะเป็นอยู่ต้นกลางนะฮะอยู่ใหญ่และอยู่ด้านหน้านะฮะต้นเมนไม่จำเป็นต้องไปอยู่ด้านหลังนะฮะเราต้องมองเห็นต้นเมนนะครับแล้วถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยควรจะเห็นลำทุกลำนะครับหรือเห็นลำให้มากที่สุดนะครับแล้วข้อดีของต้นนี้คือแต่ละต้นเนี่ยออกไปในทิศทางที่กลมกลืนกันนะครับกระจายออกจากต้นเมนนะครับไม่มีต้นไหนทิ่มเข้าหาต้นแม่เลยซึ่งเป็นลักษณะโครงสร้างที่ดีมากนะครับวิธีการทำก็อาจจะแก้ไขเล็กน้อยมีลำต้นนี้นะครับมีลำต้นนี้ที่โดนต้นทางขวามือนี่บังนะครับก็แก้ไขได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับว่าเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับส่วนฐานรากพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้
มีรากชุดนี้นะครับ เป็นฐานรากออกมานะฮะอันนี้เป็นสันรากนะครับเป็นสันรากนะเป็นสันรากด้านข้างถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับไม้ที่มีสันรากออกด้านข้างมันทำให้ไม้ดูมีสะโพกมีฐานรากดูใหญ่นะครับซึ่งต้นนี้ก็ฐานรากก็ไม่ได้ 100% นักนะครับแต่ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าเป็นไม้ขุดนะครับจะมาหาโครงสร้างให้มัน 100% นั้นยากมากนะครับจากเดิมนะฮะที่เมื่อสักครู่นี้ผมตั้งใจว่าจะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับพอค่อยๆคุยมาดูด้านนี้ปรากฏว่าด้านนี้ฐานรากให้มากเลยนะครับฐานรากดูเต็มมากนะครับคือมีฐานรากออกมาด้านนี้ด้านซ้ายด้านขวานะครับแต่ว่าตัวต้นเมนหนีไปนะครับต้นเมนหนีไปด้านหลังนะก็ด้านนี้ฐานสวยนะครับฐานสวยแต่ว่าเห็นโครงสร้างของลำต้นไม่ชัดเจนนะฮะเห็นโครงสร้างของลำต้นไม่ชัดเจนแต่ฐานสวยมากนะครับจะเห็นความผายของมันเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของการคุ้ยโคนดูก่อนนะครับคุ้ยโคนเลือกดูก่อนนะครับว่าฐานรากเป็นอย่างไรหน้าไม้เป็นอย่างไรนะครับแต่ผมจะตัดสินใจใช้หน้าเดิมเป็นด้านหน้าไม้นะครับด้านนี้นะครับเพราะว่าเห็นลำต้นชัดเจนมากนะครับแล้วก็ลำต้นนี้หนีออกจากต้นแม่ด้วยชัดเจนเลยนะครับลักษณะการวางลำต้นด้านนี้จะสวยกว่านะครับซึ่งผมเชื่อว่ากลุ่มกอนะครับลำต้นจะสำคัญนะครับฐานรากก็สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นลำต้นที่ชัดเจนลำต้นที่วางแล้วเหมาะสมผมจะให้ความสำคัญมากกว่าฐานรากนะครับฐานรากนี่ถ้าจะให้ความสำคัญกันจริงๆต้องเป็นไม้ทรงต้นนะครับถ้าเป็นไปได้นี่ทรงต้นฐานรากสำคัญมากนะครับส่วนกลุ่มกอก็สำคัญแต่ว่าถ้าเรามีทางเลือกไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องเลือกลักษณะของลำต้นที่ชัดเจนภาพรวมจะดูดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าตุ้มลึกหรือไม่นะครับตุ้มไม่ลึกเท่าไหร่นะครับตุ้มไม่ลึกนะฮะตุ้มไม่ลึกเท่าไหร่อันนี้เป็นตุ้มเดิมนะครับใส่กระถางได้เลยละครับเป็นโชคดีนะครับที่ขุดมาตุ้มไม่ลึกนักนะครับอันนี้เป็นต้นแล้วนะครับต้นตุ้มเดิมแล้วนะครับซึ่งในอนาคตเดี๋ยวผมจะต้องไปเลี้ยงให้รากฝอยเยอะกว่านี้อีกนะฮะแล้วผมจะปาดตุ้มให้บางกว่านี้อีกนะครับอันนี้ถ้าปาดตุ้มบางตอนนี้มันจะค่อนข้างเสี่ยงทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางนะฮะใส่กระถางกว้างนะครับแล้วก็ปาดตุ้มด้านข้างออกอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อล่อรากฝอยให้อยู่ด้านข้างให้เยอะนะครับแล้วผมจะมาปาดตุ้มด้านบนออกเมื่อที่ผมจะต้องทำอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นการคัดกิ่งเอาไว้นะครับแล้วก็ตั้งทรงเอาไว้คร่าวๆนะฮะซึ่งเจ้าของเดิมก็ตั้งทรงไว้แล้วนะฮะก็อาจจะมีการเอาออกหรือเพิ่มเติมบ้างนะครับก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งตอนทำนะครับ
เมื่อผมปลูกแข็งแรงแล้วรากฝอยออกเยอะแล้วผมจะทำครั้งต่อไปอีกสักประมาณให้ผ่านไปสักครึ่งปีนะฮะรากฝอยออกด้านข้างเยอะๆแล้วผมจะทำการลิดใบแล้วก็จะปาดตุ้มให้บางอีกทีหนึ่งครับอันนี้เป็นตุ้มมันแล้วนะครับเป็นต้นเดิมครับอนาคตผมตั้งใจว่าบางลงอีกสักประมาณ3 นิ้วนะครับแล้วใส่กระถางบางๆจะสวยมากเลยนะครับต้นนี้เดี๋ยววันนี้ใส่กระถางหมักสร้างไว้ก่อนนะครับตุ้มค่อนข้างหนานะครับกระถางก็เท่าที่หาได้ก่อนนะครับวันนี้ได้มาสดๆก็ทำกันเลยนะครับไม่ได้เตรียมวัตถุดิบอะไรไว้นะครับรากเส้นนี้กระดกยังจัดได้อยู่นะครับก็จะใช้หน้านี้นะฮะอย่างที่ผมบอกให้ทราบทีแรกนะครับว่าจะใช้ต้นด้านหน้าไม้นะครับผมจะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะฮะ2 เส้นนี้แห้งไปแล้วนะฮะไม่มีประโยชน์ละนะครับตรงนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับเดี๋ยวเราตัดเอาแค่นี้พอนะครับแล้วก็จะดูไม่กระดกด้วยครับดูคู่นี้ตายไปแล้วนะครับรากคู่นี้แห้งไปแล้วครับช่วงนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับตัดเลยตัดแล้วเราหุ้มไว้ได้นะฮะหาขุยมะพร้าวหรือดินกบเอาไว้นะครับเขาจะออกรากด้านข้างมานะฮะเป็นการล่อรากนะครับเมื่อมีรากด้านข้างแล้วเราจะเก็บตรงนี้ให้ต่ำลงไปได้อีกนะครับจะรับกับรากเส้นนี้นะตรงนี้จะมีรากอีก1 เส้นนะครับก็จะทำให้ไม้ดูมีฐานรากนะฮะไม้จะดูมีฐานรากนะครับพอใช้ได้นะครับส่วนคู่นี้เดี๋ยวปรับลงดึงลงมาได้นะฮะทางบริเวณด้านข้างของตุ้มนะครับจะมีรากฝอยเกิดขึ้นเยอะนะครับผมจะเก็บเอาไว้นะฮะยังไม่แต่งตุ้มนะตอนนี้นะครับเพราะว่าเกรงว่าจะทำให้ไม้ซุดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาแตกรากฝอยนะฮะปลายรากเส้นนี้ก็แห้งไปแล้วนะฮะอ๋อยังอยู่ตัดได้เลยนะครับตัดเพื่อให้เขาแตกรากฝอยชุดใหม่นะครับและจะง่ายต่อการใส่กระถางในครั้งต่อไปนะครับนะฮะตรงนี้มีรากฝอยตรงนี้นะฮะเส้นนี้ บริเวณนี้รากฝอยเยอะมากนะครับผมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับชุดนี้เป็นชุดในอนาคตที่ผมจะลงดินไปนะครับลงดินแล้วก็เป็นการล่อรากฝอยบริเวณนี้ให้รากฝอยเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็เปลี่ยนดินเที่ยวหน้าผมจะตัดตุ้มให้บางได้นะครับต้องค่อยๆทำนะครับอย่าไปหักโหมทำทีเดียวบางครั้งจะทำให้ต้นไม้เราไม่มีกำลังพอที่จะรอดนะครับเพราะฉะนั้นทำไม้เอาชัวร์ๆก่อนดีกว่านะครับช้าหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ
ผมใช้ดินบอนไซสเตชันสูตร2นะครับซึ่งเหมาะกับการปลูกมะขามนะครับจะคล้ายๆสูตร1แต่ผมเพิ่มหินภูเขาไฟลงไปนะฮะหินภูเขาไฟเนี่ยจะทำให้เนื้อดินเนี่ยร่วนกว่าสูตร1นะครับซึ่งสูตร1เหมาะสำหรับปลูกโมกนะครับอันนี้เราใช้สูตร2ในการปลูกมะขามนะครับจริงๆแล้วสูตร1สูตร2เนี่ยใช้ปลูกกับบอนไซหรือไม้ประดับได้ทุกชนิดนะครับเพียงแต่ว่าผมทำให้เหมาะที่สุดนะครับให้เหมาะที่สุดกับการปลูกบอนไซของเรานะครับซึ่งเราซื้อบอนไซมานะครับในราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับแล้วเราใช้วัสดุปลูกที่มีคุณภาพนะครับระบายน้ำได้ดีรากแผ่กระจายได้ดีนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับบางครั้งเราลืมให้คุณค่าของวัสดุปลูกหรือการปลูกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม้อยากเจริญเติบโตงอกงามเนี่ยจำเป็นต้องได้ดินที่ดีที่สุดนะครับเป็นอาหารของเขาครับวัสดุปลูกตัวนี้จะเป็นใบก้ามปู 100% นะครับแล้วก็ผสมกับหินภูเขาไฟนะฮะในกรณีของสูตร2นะการที่เป็นใบก้ามปูเนี่ยนะครับจะมีธาตุไนโตรเจนเยอะนะฮะจะทำให้ไม้ใบเขียวนะครับแล้วก็เนื้อดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะครับพวกนี้จะล่อรากฝอยได้ดีมากนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะสะดวกมากนะฮะเทและใช้งานได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องผสมอะไรอีกนะครับแล้วแต่ละถุงเนี่ยผมจะให้มีความชื้นอยู่ในถุงนะครับเพื่อเก็บความชื้นเลยนะฮะในตอนที่เราปลูกนะครับแล้วก็เมื่อเราลดน้ำเนี่ยดินก็จะเก็บอุ้มความชื้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ในการที่อุ้มความชื้นนั้นก็สามารถระบายน้ำได้ดีเช่นกันนะครับในกรณีนี้นะฮะตุ้มยังหนาไปนิดนึงนะครับแล้วก็กระถางเนี่ยบางไปนิดนะฮะผมไม่ได้เตรียมไว้เดี๋ยวผมจะตัดตะข่ายมาปิดด้านข้างเพื่อเพิ่มความหนาของกระถางนะครับแล้วก็เป็นการล่อรากด้วยนะครับผมใส่ตะข่ายเพิ่มความสูงของกระถางนะฮะเป็นการกบโคนไปแล้วก็กระถางเดิมเนี่ยค่อนข้างตื้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็เราเติมดินเพิ่มในนี้นะฮะเป็นการล่อรากนะฮะซึ่งบอนไซผมก็จะใช้ด้านหน้าด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับนี่เป็นการแต่งตุ้มแล้วก็ปรับระดับของต้นนะครับเพื่อเลือกหน้าไม้นะผมก็จะเลือกหน้าไม้นะครับด้านหน้าด้านนี้นะครับแล้วก็ระดับดินจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะก็จะมีสันรากด้วยนะครับไม้ต้นนี้พอลองคุยดูปรากฏว่ามีสันรากพอสมควรทีเดียวนะครับด้านซ้ายด้านขวานะฮะมีเอวรับด้านนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าด้านหน้าไม้ก็ใช้ได้นะฮะเป็นที่น่าพอใจนะครับผมก็จะกบล่อรากฝอยไว้นะครับเมื่อต้นไม้แข็งแรงดีหรืออีกประมาณ6 เดือนหรือ1 ปีนะครับผมจะมาตัดตุ้มให้บาง
ให้บางลงนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลานั้นรากฝอยบริเวณนี้น่าจะเยอะแล้วนะฮะเมื่อเราตัดตุ้มความเสี่ยงก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นคลิปการได้ตอไม้แปลกๆมานะฮะได้ตอมะขามกลุ่มกอแปลกๆซึ่งเป็นตอเดียวจริงๆนะครับเพราะจากการคุยรอบต้นแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลายลำต้นมาจากโคนเดียวกันส่วนคลิปในตอนต่อไปผมจะมาทำการคัดกิ่งนะครับเลือกกิ่งเลือกลำต้นตัดสูงตันอย่างไรตั้งยอดอย่างไรนะครับวิธีการทำไม้กลุ่มกอแบบนี้ทำอย่างไรนะครับอันนี้มันจะเป็นกลุ่มนะฮะที่เป็นฝรั่งเขาจะใช้คำว่าคลัสเตอร์เลยนะครับคือออกมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหนาแน่นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เรามาติดตามในตอนคลิปต่อไปนะครับนี่เป็นขั้นตอนต่างๆของการได้ตอมานะครับแล้วเราวิธีการทำต่างๆนะครับซึ่งหลักการต่างๆเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันหมดนะครับวิธีการทำต่างๆเนี่ยซึ่งพวกนี้เป็นจากหลักการบ้างประสบการณ์ที่ผมได้ลองทดลองผิดทดลองถูกทำตายทำรอดหลายๆครั้งหลายๆครานะครับทุกอย่างเนี่ยผมนำสิ่งนั้นมารวบรวมลงทำคลิปนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วข้อคิดท้ายคลิปต่างๆเนี่ยมาจากสิ่งที่ผมเริ่มผ่านชีวิตมานะฮะครึ่งชีวิตไปแล้วนะครับก็อยากนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับส่วนมากน้องๆให้กับน้องๆที่เริ่มใช้ชีวิตเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับทำไมเหรอครับทำไมเพราะว่าเราอยากแบ่งปันความรู้สึกดีๆของเราให้กับเพื่อนๆนะครับมีน้องคนนึงถามผมว่าแล้วผมใช้ชีวิตอย่างไรผมใช้ชีวิตอย่างมีความมั่นใจครับมั่นใจในตัวเองนะครับศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับมั่นใจแต่ไม่เย่อหยิ่งนะครับแล้วผมอ่อนโยนผมจะเป็นมิตรกับเพื่อนทุกคนแต่ผมไม่อ่อนแอครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้มาภาคต่อของมะขามกลุ่มกอนะซึ่งต้นนี้คลิปที่แล้วผมเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับมาลงกระถางใบนี้แล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการคัดกิ่งของต้นนี้ต่อไปนะครับเพราะมันมีปัญหากับเพื่อนๆหลายๆท่านว่าลำต้นมันเยอะมากกิ่งมันเยอะเราจะต้องทำอย่างไรนะครับมันถึงจะเป็นฟอร์มอย่างที่ต้องการนะครับต้นนี้เป็นกลุ่มกอนะครับเราใช้หลักการของต้นกลุ่มกอแล้วครับว่าทำอย่างไรนะครับเหตุผลหลักๆของการทำต้นไม้นะครับเราเอาธรรมชาติมาอ้างอิงนะครับคือมนุษย์เนี่ยเอาหลักการของธรรมชาติหรือสังเกตการเกิดของธรรมชาตินะครับแล้วนำมาทำเป็นบอนไซนะครับโดยอ้างอิงนั่นแหละฮะเอาธรรมชาติมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มกอเนี่ยก็เกิดจากการสังเกตของมนุษย์แหละครับแล้วเรานำมาเป็นหลักในการทำต้นไม้นะครับคือในการทำมันควรจะมีหลักก่อนนะครับแล้วเราจะไปประยุกต์ต่างๆนั่นมันก็เป็นวิธีการของเราส่วนหลักการน่ะมันทำให้เรามีแนวทางในการทำนะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้เราจึงนำหลักการของกลุ่มกอมาใช้นะครับแต่ว่าเราสามารถนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับหลักการหลักๆของกลุ่มกอก็คือนั้นมันจะต้องมีต้นเมนนะครับต้นเมนเนี่ยควรจะอยู่ตรงกลางแต่จะกลางหรือไม่กลางไม่จำเป็นนะครับและต้นเมนจะต้องเป็นต้นที่ใหญ่และต้นที่สูงสุดใหญ่สุดสูงสุดนะครับและต้นเล็กจะเป็นต้นที่เตี้ยอันนี้เป็นหลักการง่ายๆของกลุ่มกอก่อนนะครับแล้วก็กิ่งจะต้องต้นเล็กเนี่ยกิ่งจะหนีจากต้นใหญ่นะฮะกระจายออกมารอบต้นอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้เลยนะฮะที่เขากระจายออกมารอบต้นเพราะว่าเขาจำเป็นต้องโดนแสงแดดจำเป็นต้องรักษาความสมดุลของต้นไม้อันนี้คือหลักการของธรรมชาตินะครับแล้วต้นแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีสูงต่ำต่างกันนะครับอันนี้มันเป็นความงามในธรรมชาติเพราะว่าถ้ามันสูงเท่ากันนะครับมันจะดูเรียบนะครับเรียบง่ายเกินไปแต่ถ้ามีความสูงต่ำมันจะมีชั้นแสงมันจะกระจายเข้าไปถึงนะฮะในที่ต่ำ
ที่สูงมันจะมีช่องว่างนะฮะแสงเข้าถึงนะครับมันจึงต้องมีสูงต่ำนะครับต้นเล็กก็จะเป็นต้นที่ต่ำอันนี้มันเป็นหลักการของธรรมชาติอีกนะครับก็หลักการง่ายๆของการทำกลุ่มกอก็จะเป็นตรงนี้นะครับส่วนการคัดเลือกกิ่งอย่างไรติดตามมาครับผมใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับซึ่งต้นเมนนะฮะอยู่ตรงกลางก็จะมีต้นเล็กบังอยู่นิดหน่อยนะครับก็ใช้ประมาณหน้านี้นะฮะชุดเดิมนะฮะก็มีการเข้าลวดเข้ากิ่งกันมานะฮะคราวนี้ผมจะมาคัดกิ่งใหม่ครับผมใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้านะฮะกิ่งที่พุ่งออกมาตรงๆแบบนี้มาหาคนดูตรงๆเลยเราจะไม่ใช้นะครับนะแล้วก็ด้านในนะครับกิ่งที่อยู่ด้านในเราจะไม่พุ่งเข้าหาต้นนะครับกิ่งจะต้องโชยออกมานะเราก็จะไม่ใช้กิ่งชุดนี้อีกเช่นกันกิ่งที่อยู่ใกล้กันนะฮะออกมาจากจุดเดียวกันครับ2 กิ่งไม่ใช้นะครับใช้กิ่งเดียวนี้คู่นี้กิ่งคู่นี้ดูเหมือนจะแห้งไปแล้วนะฮะครับคือการเก็บกิ่งไว้หมดเนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือต้นไม้จะเต็มเร็วนะฮะเต็มเร็วเป็นฟอร์มเร็วนะฮะอันนี้แต่ถ้าเราจะทำให้อย่างสวยงามนะครับเมื่อได้ไม้มาควรมาคัดกิ่งเลือกกิ่งใหม่นะครับบางครั้งเราจะมีความรู้สึกเสียดายนะฮะใหม่ๆต้นไม้อาจจะดูไม่เต็มนะครับแต่ว่าเมื่อเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งระยะเวลานะครับสักพักหนึ่งเมื่อต้นไม้แตกรายละเอียดขึ้นมานะครับกิ่งพวกนี้ก็จะเต็มขึ้นนะฮะถ้าเราเก็บกิ่งไว้มากเกินไปพอต้นไม้ยิ่งเจริญเติบโตมากๆขึ้นไปกิ่งจะเริ่มชนกันนะฮะแล้วก็กิ่งมันจะไขว้กันชนกันไปหมดนะครับเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงที่เราสร้างตั้งแต่ตอนแรกคัดกิ่งไว้เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าในระยะยาวความสวยงามจะดีกว่านะครับดีกว่าเก็บกิ่งไว้หมดนะฮะการทำบอนไซนะครับส่วนตัวผมเองผมจะเน้นความชัดเจนนะครับคือจะต้องเห็นกิ่งเห็นพุ่มกิ่งพุ่มใบอย่างชัดเจนนะฮะจะไม่ทึบนะฮะจะเห็นลำต้นเห็นกิ่งเห็นรายละเอียดนะครับแล้วใบเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสุดท้ายนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับด้านนี้ด้านหน้าไม้กิ่งก็จะโชยออกมาชี้มามุมกระถางนะตรงบริเวณที่อยู่เข้าหาต้นเมนเราจะไม่ใช้นะฮะบริเวณตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บออกนะครับใช้เลื่อยตัดเก็บออกให้ดูเรียวนะครับ ค
การเก็บแผลของมะขามนะครับมะขามเป็นไม้ที่เปลือกหนานะครับฉะนั้นการเก็บเนี่ยเราให้บุ๋มลงไปนิดนึงนะครับจากเปลือกของเขานะครับเปลือกเขาจะเดินมาหุ้มเนี่ยมันจะทำให้บวมนะครับถ้าเราไม่เก็บให้มันบุ๋มลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงใหม่ๆจะดูแปลกๆตาหน่อยแต่เมื่อแผลเดินแล้วนะครับจะดูสวยงามกว่านะครับมันจะไม่บวมดูกิ่งไม่บวมนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ยาทาแผลทานะครับมะขามเราลิดใบออกได้นะครับลิดใบออกแล้วก็เข้าลวดทิ้งไว้นะฮะเข้าลวดทิ้งไว้ต้นของมะขามกลุ่มกอชุดนี้นะฮะลำต้นเขาจะไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ดูสูงโปร่งนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างกิ่งเนี่ยผมจะไม่สร้างใหญ่มากนะครับให้เข้ากับลักษณะของโครงสร้างของต้นนะฮะแล้วก็ทำรายละเอียดเหมือนไม้ทั่วไปนะฮะที่เราเคยทำนะครับก็คือมีกิ่งเมนแล้วก็กิ่งสลับซ้ายขวานะครับก็ดัดกิ่งรอเอาไว้เลยนะฮะในการเข้าลวดนะครับผมก็จะกระจายกิ่งออกไปนะครับกระจายกิ่งพุ่งออกมาหนีออกมาจากลำต้นเมนนะครับแล้วก็ในตัวของเขาเองเนี่ยก็จะมีระดับนะครับมีระดับที่ไม่เท่ากันนะครับจะสังเกตว่าทางด้านหน้านี่จะต่ำด้านกลางจะสูงนะครับและด้านหลังก็จะต่ำลงไปอีกนะไม้ก็จะได้พุ่มนะฮะแล้วก็ทำรายละเอียดสลับซ้ายขวานะครับมีกิ่งเมนกิ่งย่อยนะครับอันนี้ดัดรอไว้มีตาของเขานะครับก็จะทำแบบนี้ไปทั้งต้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเลือกกิ่งนะฮะกิ่งที่อยู่ด้านในทิ่มเข้าหาต้นเราก็ตัดทิ้งนะครับกิ่งที่ออกมานะครับออกมาต้นนะครับอันนี้มันมี2กิ่งนะครับอันนี้มี2กิ่งก็ต้องเลือกเอากิ่งหนึ่งกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับคราวนี้ผมจะใช้กิ่งด้านบนนะครับเพราะดูเหมือนมีท้องกิ่งอันล่างนี่จะดูไม่มีท้องกิ่งดูบีบๆนะฮะก็จะใช้อันบนอันเดียวครับกิ่งตรงนี้รายละเอียดชิดกับต้นมากเกินไปอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นไม้ออกมาจากจุดเดียว2กิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะฮะ กิ่งด้านในต้นเอาออกขอคัดกิ่งด้านในออกก่อน
กิ่งชุดนี้นะฮะมี2ระดับครับอันนี้อยู่ใกล้กันเกินไปครับถ้าเราใช้ระดับนี้จะทำให้อันเนี้ยมีคนละระดับกันนะครับไม้จะดูพุ่มกว้างขึ้นดูมีมิติมากขึ้นครับเหมือนเดิมนะครับไม้ชุดนี้เราจะไม่ตั้งยอดนะครับเพราะว่าต้นเล็กต้นนี้นะฮะถ้าตั้งยอดไปมันจะไปชนกับต้นใหญ่นะครับซึ่งต้นใหญ่เนี่ยอนาคตเนี่ยจะมีกิ่งด้านบนนะครับซึ่งไม้พอเขาแตกขึ้นมาไปเจอพุ่มด้านบนเนี่ยเขาจะไม่มียอดแน่ยอดเขาจะโชยหนีออกมาจากพุ่มรัศมีของต้นใหญ่นะฮะตรงบริเวณนี้ก็เช่นเดิมนะครับเราก็ตัดแต่งนะครับให้ดูเรียวนะครับแล้วก็เข้าลวดเอาไว้ครับแล้วก็ค่อยๆไล่ทำไปทุกกิ่งครับนี้กิ่งนี้แห้งไปแล้วกิ่งแห้งไปไม่เป็นไรนะครับกิ่งนี้แห้งยังมีตาอยู่ครับตาไม้ยังอยู่นะฮะมะขามนะครับเมื่อเราเลี้ยงแข็งแรงนะครับตาพวกนี้อาจจะแตกมาให้เราอีกนะครับให้เราได้เลือกอีกอันนี้เขาอาจจะแตกมาเป็นชุดแรกให้เรานะครับก็บางครั้งเมื่อแตกมาได้ตาใหม่กิ่งเก่าเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับในกรณีที่แตกมาไม่เหมาะสมนะฮะชุดนี้ผมว่าจะไม่เอานะฮะในอนาคตไม่เอาอยากได้ตาประมาณตรงนี้มากกว่าครับออกมาด้านข้างจะสวยกว่านะฮะกิ่งนี้มันจะไปบังลำต้นของต้นนี้นะฮะแต่ขอเก็บไว้ก่อนถ้าตานี้ไม่แตกมาให้เราก็จะใช้ตานี้นะแต่ในกรณีที่ยังไม่มีเก็บไว้เป็นทางเลือกก่อนนะครับเพราะการตัดง่ายนะฮะแต่จะรอให้ไม้แตกนั้นใช้เวลานานนะครับตัดใช้เวลาแค่วินาทีเดียวนะฮะแต่รอไม้แตกนี่รอกันเป็นเดือนนะฮะชุดนี้เช่นกันนะครับก็ต้องค่อยๆเลือกดูว่าเราจะใช้ตาล่างตาบนนะฮะอันนี้มีชุดนี้เสมอกันครับกิ่งด้านในนะฮะอันนี้ขืนลำต้นออกไปเราไม่ใช้นะครับกิ่งถ้าไปขืนลำต้นเยอะๆมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับออกให้โชยๆนิดๆนะอันนี้มาจุดเดียวกัน2อันครับใช้อันเดียวอันนี้อยู่ที่เราพิจารณาเองนะครับผมจะใช้กิ่งล่างครับเพราะไม้จะดูสลับชั้นมีมิติมากกว่าอันนี้นะฮะอันนี้ไม้มันกิ่งใกล้เกินไปถ้าเราตัดกิ่งนี้ออกเราจะเห็นต้นหลังชัดเจนขึ้นด้วย
ต้นนี้จะเบียดต้นเมนเยอะนะครับจะทำให้ต้นเมนดูไม่ค่อยเด่นนะครับแล้วก็เป็นต้นที่เล็กและดูสูงกว่าต้นนี้นะครับผมกำลังจะพิจารณาว่าควรจะตัดลงมาหรือไม่นะฮะหรือจะต้องเอาออกตัดลงต้องตัดลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นเล็กแต่ดูสูงกว่าต้นนี้ครับตอนนี้สูงต่ำแค่ไหนนะครับค่อยๆพิจารณาดูอีกทีหนึ่งมะขามเป็นไม้ที่พอเราตัดไปเนี่ยตาจะแตกมาให้เรานะครับแตกเยอะการตัดเนี่ยเราจะตัดให้ไม่เท่ากันนะฮะแต่ละต้นเนี่ยจะสูงต่ำไม่เท่ากันอาจจะเอาออกนะครับแต่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะอาจจะเอาออกในอนาคตครับถ้ามันเบียดแล้วยังไม่สวยนะฮะและการตัดต้นนี้เล็กนะครับต้นนี้สูงต้นนี้จะต้องเตี้ยกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะเราก็จะค่อยๆคัดกิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งต้นครับกิ่งที่อยู่ด้านในนะครับที่หาต้นแม่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับเอาออกไปเลยไม่ต้องไปเสียดายกิ่งนะครับช่วงเอาออกใหม่ๆไม้อาจจะดูขาดไปบ้างนะฮะก็ไม่ต้องตกใจนะฮะอนาคตเราเลี้ยงกิ่งออกมาใหม่นะครับกิ่งชุดนี้อยู่ใกล้กันเกินไปเลือกเอากิ่งเดียวนะครับเลือกเอากิ่งเดียวภูมิคัดก็ค่อยๆไล่ไปทีละกิ่งแบบนี้ทั้งต้นนะครับไล่ไปทั้งต้นมองจากด้านหน้านะครับต้นนี้จะบังเป็นต้นเล็กด้วยนะฮะแล้วบังต้นข้างหลังครับอันนี้การที่เราจะดึงกลับออกมานะครับก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับที่เคยนำเสนอไปทีหนึ่งแล้วมาที่ต้นเมนนะครับเลือกเอากิ่งเดียวอันนี้จุดเดียวออกมา3กิ่งเลยนะฮะไม้จะดูยุ่งเหยิงนะครับอันนี้ถึงแม้จะเป็นกิ่งที่ใหญ่ก็จริงนะครับก็ไม่ใช้นะครับเพราะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับยอดเลยก็โดยใช้ลวดนี่แหละครับผูก2ต้นแล้วก็ใช้ขันชะเนาะแล้วดึงไปนะฮะต้นเนี้ยใจจริงๆเนี่ยอยากเอาออกแต่ว่ามันจะเกิดแผลตรงนี้นะครับแล้วเกิดช่องว่างมากเกินไปคราวนี้ผมจะลองดึงกลับไปนะครับแล้วก็มีตาไม้บริเวณนี้ด้วยนะฮะถ้าตานี้แตกออกมานะครับผมก็จะตัดเตี้ยแล้วก็จะเลี้ยงกิ่งนี้เป็นต้นเตี้ยออกไปนะครับเหมือนคล้ายๆกิ่งล้อนะฮะกิ่งล้อกันผมใช้สายมินิสปริงเกอร์นะครับหรือท่อออกซิเจนปลาก็ได้หรือยางหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับมากันร้อยลวดเข้าไปนะครับดึงจากต้นเมนนะฮะกันเอาไว้นะครับให้ยางเนี่ยเป็นตัวกันเอาไว้ครับแล้วก็ทางอีกด้านหนึ่งก็จะตัดจากนั้นผมก็จะร้อยลวดเข้าไปให้ด้านนี้ออกมาทั้งคู่นะครับเราก็จะได้ยางกันลำต้นไม่ให้ลำต้นเป็นรอยนะฮะตรงนี้เราสามารถท
ที่จะใช้ลวดผูกหลังจากเราผูกได้แล้วนะครับก็ผูกด้วยให้แน่นตรงนี้เราก็จะทำการขันชะเนาะจะให้ลำต้นนี้กลับมานะฮะอันนี้ช่วงด้านใต้เนี่ยเราสามารถบากช่วยได้นะฮะบากช่วยนิดๆนะฮะให้ลำต้นบริเวณนี้กลับมานะบากเป็นตัว V เล็กๆนะครับดูเข้ามาเยอะเลยนะครับดูเข้ามาเยอะเลยนะจะเห็นตาไม้อยู่ตรงนี้นะครับตาไม้อยู่บริเวณนี้อนาคตถ้าแตกตานี้มานะครับเราก็จะใช้กิ่งนี้สร้างกิ่งเลยถ้ามองมาจากด้านหน้าก็จะเห็นว่าทุกต้นเนี่ยมองเห็นกันหมดแล้วนะครับเห็นกันหมดแล้วมีต้นนี้จะบังต้นเมนนิดหน่อยนะฮะอันนี้อาจจะใช้ไม้ค้ำได้นะครับอาจจะใช้ไม้ค้ำได้ออกมานิดเดียวนะครับเพราะบางต้นเมนเราก็จะเห็นต้นเมนชัดเจนขึ้นนะครับผมจะตัดด้านบนทิ้งนะฮะเหลือใบไว้บ้างเล็กน้อยนะฮะเพื่อจะให้เขามาแตกด้านล่างครับผมต้องการให้เขาแตกด้านล่างนะครับมาแตกด้านนี้แล้วกิ่งชุดนี้ก็สำคัญนะครับกิ่งชุดนี้อนาคตเนี่ยพอเราตัดตัวนี้ต่ำลงนะฮะกิ่งชุดนี้ก็จะมาทดแทนบริเวณนี้ช่วงนี้ก็จะไม่ว่างครับมีกิ่งนี้มาทดแทนเพราะฉะนั้นกิ่งนี้สำคัญมากต้องเก็บไว้นะฮะกิ่งนี้เก็บไว้อนาคตมีตานี้หรือไม่ก็ตานี้ก็ได้นะครับตานี้ก็ยังได้ครับเมื่อไม้แข็งแรงไม้แตกอีกนะครับไม้แตกอีกนี้เราก็จะเก็บเอาไว้ประมาณอย่างน้อยก็ครึ่งค่อนปีนะครับกว่าเขาจะอยู่ตัวแบบนี้นะฮะแล้วเราถึงมาตัดทิ้งก็ค่อยๆทำการคัดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งกลุ่มกอชุดนี้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับดีในที่นี้หมายความว่ากระจายกิ่งได้ดีนะครับกิ่งเขากระจายได้สวยงามนะฮะลำต้นนี้นะครับลำต้นนี้จะดูใหญ่กว่าต้นนี้นะแต่ต้นนี้ดูสูงกว่าเดี๋ยวเราก็จะตัดออกให้ต้นนี้ดูเตี้ยลงครับและต้นเมนจะดูชัดเจนขึ้นนะฮะกิ่งของต้นเมนชุดนี้พอออกมานี่ไม้จะดูชัดเจนมากนะครับกิ่งนี้เอาออกนะเพราะว่าทิ่มออกมาตรงด้านหน้าตรงๆเลยนะครับจำเป็นต้องเอาออกนะฮะชุดนี้เราสามารถตัดให้ต่ำลงมาอีกได้หน่อยนึงนะครับพอเราตัดตรงนี้ต่ำลงมากิ่งนี้จะดูชัดเจนขึ้นนะครับกิ่งทุกกิ่งที่ตัดไปนะครับผมก็จะมาไล่เก็บแผลแล้วก็ทายาอีกครั้งนะครับอันนี้ทำกิ่งให้ดูคร่าวๆก่อน กิ่
เดิมนะครับอันนี้มี2กิ่งแย่งกันนะฮะคัดให้เหลืออันเดียวจะเห็นว่าหลักการก็วนอยู่แค่นี้เองนะครับมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับวนกันอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับมันก็จะทำให้เราทำไม้ง่ายขึ้นนะครับเพราะมันมีตัวยึดมีแนวทางในการทำนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆอันนั้นมันอยู่ที่จินตนาการของเรานะครับที่เราจะให้กิ่งกระจายไปในทิศทางใดอยู่ในระดับใดนะฮะอันนี้อยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้อยู่ที่กิ่งที่เขาให้เรามาด้วยนะครับบางครั้งมันไม่มีก็ต้องใช้นะครับในกิ่งที่เราไม่ต้องการบางครั้งจำเป็นก็ต้องใช้นะครับอันนี้ไม่สามารถกำหนดได้หมดนะฮะเรากำหนดได้ส่วนหนึ่งธรรมชาติก็กำหนดให้เราอีกส่วนหนึ่งนะฮะการทำบอนไซเป็นการทำร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินะครับเรากับต้นไม้นะฮะต้องทำงานร่วมกันนะครับเราทำได้แต่ต้นไม้ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ไม่แตกตาไม่ให้ในสิ่งที่เราต้องการมันก็ทำไม่ได้นะครับหรือต้นไม้แตกมาเยอะมากเกินเราไม่รู้จะใช้กิ่งไหนมั่งก็เป็นความสามารถของเราอีกนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรมาที่ต้นเมนนะครับเลือกเอากิ่งเดียวอันนี้จุดเดียวออกมา3กิ่งเลยนะฮะไม้จะดูยุ่งเหยิงนะครับช่วงใหม่ๆอาจจะดูเต็มก็จริงนะครับแต่ว่าพอเลี้ยงไปนานๆมันก็จะเป็นข้อตำหนิได้นะครับอันนี้ไม้ต้นเมนนะครับผมอยากจะตั้งยอดครับควรจะมียอดนะอันเดิมเขาตั้งยอดนี้ไว้ตั้งยอดนี้ไว้มี2ยอดเลยนะครับอันนี้ก็ยอดอันนี้อยู่ด้านบนอันนี้อยู่ด้านล่างผมจะใช้อันนี้เป็นยอดไม้นะครับอย่างที่1เขาจะโน้มมาด้านหน้าอย่างที่2ยอดนี้เมื่อผมมีกิ่งทางนี้น้ำหนักของต้นเนี่ยจะแบ่งเบามาทางนี้ด้วยนะครับมันจะไม่หนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้อันนี้เป็นยอดนะครับอันด้านหลังไม่ต้องการแล้วนะฮะอันนี้ถึงแม้จะเป็นกิ่งที่ใหญ่ก็จริงนะครับก็ไม่ใช้นะครับเพราะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับยอดเลยนะมันแตกมาจุดเดียวกับยอดเลี้ยงไปนานๆไม้จะบวมนะฮะแล้วบังเอิญมีด้านล่างมาให้อีกกิ่งหนึ่งนะฮะเป็นทางเลือกก็จะใช้กิ่งด้านล่างให้เป็นกิ่งทางด้านหลังแทนนะฮะจะทำให้ไม้ยอดไม่บวมนะเพราะฉะนั้นเราก็เอากิ่งที่อยู่ตรงกันนะฮะตรงกันกับยอดเราออกนะครับผมไปตั้งยอดอันใหม่แทนนะฮะอันนี้ไม่เอาใช้ยอดนี้นะครับนี้เดี๋ยวผมจะเข้าลวดใหม่นะฮะอันนี้ตั้งให้ดูเป็นแนวทางก่อนตั้งยอดใหม่แล้วก็ในเมื่อเราตั้งยอดใหม่แล้วมีกิ่งด้านหน้าด้วยนะครับเราจะใช้กิ่งด้านนี้โยกมาทางด้านหน้าแทนนะครับอนาคตครับไม้ก็จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะฮะดูเต็มขึ้นและดูความสมดุลจะได้ดีขึ้นนะครับจะสมดุลมาทางด้านนี้ด้วยการที่เราจะดูสมดุลหรือไม่สมดุลอันนี้นะครับคือจินตนาการของเราแหละครับว่าเราจะ
วางทิศทางของกิ่งไปอย่างไรนะฮะอันนี้คือจินตนาการนะครับที่ทำงานร่วมกับหลักการนะครับตรงนี้หัวเขียงไม่สวยนะครับแต่ว่ากิ่งดีคือกิ่งเขากระจายมาในทางนี้นะฮะถือว่าดีเพราะว่าไม่ซ้อนกับด้านล่างนะฮะก็คงต้องเอาไว้แล้วก็เก็บแผลนิดหน่อยนะครับเก็บแผลช่วยนะครับก็คงต้องเอาไว้ส่วนกิ่งที่อื่นๆกิ่งด้านนี้ใช้ได้กิ่งด้านนี้ดูเยอะไปกิ่งนี้เกยกันด้วยนะครับแล้วกิ่งนี้จะมาเบียดบังกับต้นนี้ด้วยเพราะฉะนั้นกิ่งด้านนี้เราไม่เอานะฮะอันนี้มันอยู่ที่เราพิจารณานะครับเพราะว่าโครงสร้างของไม้แต่ละต้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ที่เราพิจารณาว่าจะทำอย่างไรพื้นฐานง่ายๆก็คือให้กิ่งอยู่คนละระดับกันและไม่ทับไม่เกยกันนะครับพุ่งออกไปในทุกทิศทางนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าพอเราท่องพวกนี้นะฮะท่องอยู่ในใจหรือมีหลักการอยู่ในใจพวกนี้เราจะค่อยๆทำได้เองนะครับค่อยๆจะทำไม้ได้เองและอนาคตกิ่งพวกนี้แตกอีกผมเชื่อว่าแตกแน่นอนนะครับเมื่อไม้แข็งแรงครับอันนี้จะมีเริ่มปลิแล้วนะฮะปลิออกมาก็จะทำการคัดไปทั้งต้นนะครับอันนี้ต้นนี้เป็นต้นเล็กแต่ดูเหมือนจะสูงเหลือเกินนะครับสูงเหลือเกินก็ถ้าแตกลงมาด้านล่างเราก็อาจจะต้องตัดให้เตี้ยลงไปนะคือต้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นพุ่มสามเหลี่ยมเสมอไปนะครับอาจจะมีช่องว่างบ้างนะฮะอาจจะมีช่องว่างอาจจะมีเป็นกลุ่มกอสองพุ่ม2ระยะส่วนต้นนี้ตานี้สวยมากนะครับตานี้ออกมาในทิศทางที่ไม่ชนกับใครเลยนะฮะแล้วก็พุ่งออกมาทางด้านหลังทางชุดนี้ที่พุ่งมาด้านหลังเนี่ยไม้จะดูลึกนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าเริ่มมีตาแตกนะฮะเราอาจจะคัดอีกในอนาคตนะครับส่วนหัวเขียงพวกนี้ผมจะตัดนะเหมือนช่วงแรกนะครับตัดแล้วก็แต่งแผลนะฮะชุดพวกนี้กิ่งทั้งชุดกิ่งเราจะไม่ขืนออกมาแบบนี้นะครับขืนออกมาจากอนาคตผมจะใช้กิ่งนี้นะครับขอให้กิ่งนี้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยตัดอันนี้ทิ้งนะฮะคือบางครั้งเราไปตัดทิ้งเลยโดยที่ใบมันน้อยนะฮะบางทีเนี่ยไม้ไม่แข็งแรงมันอาจจะไม่แตกออกมานะฮะอาจจะทิ้งกิ่งหรือแห้งไปเลยเพราะฉะนั้นต้องเก็บใบไว้ก่อนนะครับเก็บใบไว้ให้เขาเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อนเพราะอันนี้มันเหมือนลักษณะต้นไข่ต้นมันนะฮะต้องให้แต่ละต้นแข็งแรงแตกมาให้ฟูแล้วเรามาคัดกิ่งอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นการคัดกิ่งแบบชั่วคราวนะฮะเบื้องต้นไว้ก่อนนะฮะกิ่งคู่กันซ้อนกันนะฮะเลือกเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งพอมามองทางด้านหน้าไม้นะฮะหลังจากเราเลือกกิ่งคร่าวๆเดี๋ยวผมจะมาเก็บแผลใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เข้าลวดใหม่เข้ายอดใหม่นะฮะอันนี้ก็จะเห็นกิ่งคร่าวๆของต้นนี้แล้วช่วงนี้ผมจะใช้เป็นกิ่งตีออกด้านยอดก็จะตัดเก็บนะฮะแล้วก็ทายาครับทุกอันที่เราตัดไปนะก็จะทำการเก็บแผลครับอันนี้เป็นโครงสร้างคร่าวๆของต้นนี้ก่อนนะครับซึ่งจะเห็น
รูปร่างหน้าตารูปทรงคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าลวดแล้วค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นขั้นตอนการทำไม้กลุ่มกอนะครับที่เราจะสรุปง่ายๆก็คือ การทำไม้กลุ่มกออย่างแรกจะต้องมีต้นเมนนะฮะต้นเมนจะต้องเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดนะครับถ้าการเลือกหน้าไม้เรามองมาเราจะต้องเห็นลำต้นทุกลำต้นนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ต้นเมนอยู่กลางแต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับต้นเมนอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะซ้ายขวาทรงไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าไม่จำเป็นนะครับอยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักนะฮะแล้วก็กิ่งแต่ละกิ่งของต้นลูกนะครับต้นลูกเนี่ยกิ่งก็จะหนีออกมาจากต้นแม่นะครับจะไม่ทิ่มเข้าข้างในเด็ดขาดนะครับส่วนต้นแม่เนี่ยกิ่งไปได้หมดไปในทิศทางใดก็ได้นะครับแล้วก็กิ่งพยายามให้อยู่คนละระดับกันนะครับและในขณะที่กิ่งอยู่คนละระดับกันนั้นนะครับให้กิ่งกระจายออกไปรอบต้นครับเหมือนพุ่งออกไปรอบต้นเลยนะฮะกิ่งจะไม่ซ้อนกันไม่เกยกันแล้วก็สูงต่ำตามลักษณะของโครงสร้างเป็นหลักครับการวางกิ่งอยู่ที่โครงสร้างเป็นหลักนะครับแต่ว่าในหลักการเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะมีกิ่งตามที่เราต้องการอีกแล้วก็มาเลือกกิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะแตกหรือไม่แตกเนี่ยอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นไม้นะครับอันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นในการทำไม้กลุ่มกอใช้หลักการนี้ได้กับไม้ทุกชนิดนะครับที่ไม่ใช่มะขามนะครับเป็นหลักการกว้างๆนะฮะส่วนสิ่งต่างๆเนี่ยเรามาประยุกต์ปรับปรุงเอาเองตามความเหมาะสมครั้งหนึ่งนะครับท้ายคลิปครับการเล่นบอนไซบางครั้งเราต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์การสร้างบอนไซสงบเรียบง่ายไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนไม้อาจทิ้งกิ่งหรือตายไปเราต้องยอมรับในสิ่งนั้นกิ่งอาจจะไม่แตกในตามที่เราต้องการอาจจะไม่สวยงามบ้างฐานรากอาจจะขาดไปบ้างโครงสร้างไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเราต้องยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบนั้นครับยอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงยอมรับในสิ่งที่มันไม่สมบูรณ์และต้องยอมรับในสิ่งที่เราต้องสูญเสียคือพื้นฐานของการใช้ชีวิตโดยทั่วไปซึ่งบอนไซก็นำมาใช้ในการทำบอนไซเช่นกันนะครับญี่ปุ่นบอกว่าวาบิซาบิครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันหลังจากเวลาผ่านมา2 เดือนนะครับเรามาติดตามต้นมะขามกลุ่มกอ14 ลำต้นนี้นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างที่ผมได้มาแล้วก็ถูกใจนะครับแล้วก็แปลกตานะฮะซึ่งไม่ค่อยเห็นโครงสร้างแบบนี้มากนักนะครับหลังจาก2 เดือนผ่านมาคัดกิ่งเที่ยวที่แล้วเอาไว้นะครับลวดเส้นที่เข้าอยู่เดิมนะครับเริ่มอมนะครับเราก็จะแกะแล้วก็คลายลวดออกเข้าลวดใหม่นะครับในให้เส้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็บางกิ่งที่เขาเติบโตขึ้นนะครับซึ่งเดิมชุดครั้งที่แล้วไม่ได้เข้าเอาไว้นะฮะก็มาติดตามดูนะครับว่าจะทำกันอย่างไรต่อไปนะครับจะสังเกตว่าผมค้ำต่ำลงมานิดนึงเพื่อให้กว้างขึ้นนะครับเพราะว่าการค้ำพวกนี้นะครับเวลาเราเอาไม้ออกเขาจะคืนกลับมาเล็กน้อยนะครับเราต้องค้ำเผื่อไว้นิดหน่อยนะครับส่วนกิ่งนี้เป็นกิ่งที่แตกมาใหม่นะครับแตกไว้ครั้งที่แล้วแล้วครับแต่ว่าเราปล่อยให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะเข้าลวดกิ่งนี้เอาไว้นะครับฟอร์มโดยทั่วๆไปไม้ต้นนี้กิ่งแตกออกมาแทบจะครบตามที่เราต้องการเลยนะฮะชุดนี้นะครับสวยมากนะครับอันนี้เป็นกิ่งเมนนะครับสังเกตก่อนนะครับมะขามเป็นไม้ตาสลับนะครับจะมีกิ่งซ้ายขวาให้เราพอดีเลยนะครับกิ่งชุดนี้จะสวยมากนะฮะอันนี้เป็นเมนนี่เป็นกิ่งย่อยที่1กิ่งย่อยที่2นะครับเข้าลวดได้เลยนะครับชุดนี้แล้วก็เลี้ยงให้ใหญ่กิ่งนี้เป็นที่น่าพอใจมากนะครับจังหวะสวยมากนะครับคือรายละเอียดหนีออกมาจากต้นเมนพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ชนกับต้นหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำต้นไม้นะครับแต่ละ
ต้นจังหวะของต้นไม้หรือสัดส่วนของต้นไม้เนี่ยต้องดูโครงสร้างเป็นองค์ประกอบหลักนะครับจะมายึดติดว่าต้อง1ข้อ2ข้อ3ข้อไม่ได้นะครับอยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักนะครับอยู่ที่ความใหญ่ของต้นนะครับอันนี้เป็นทักษะต่างๆนะครับที่เราใช้ในการทำบอนไซนะครับก็จะเข้าลวดกิ่งนี้ไว้นะครับโดยที่เราก็จะพันลวดไว้ที่ลำต้น1รอบนะครับแล้วก็เข้าลวดไว้ลวดเขาก็จะได้ไม่หมุนตามนะครับเรายึดลวดไว้กับลำต้นแล้วเข้าตามเส้นกิ่งเมนไปเลยนะครับมะขามเป็นไม้ที่กิ่งเหนียวนะครับแล้วก็ดัดได้ง่ายนะฮะแล้วก็มีน้ำหนักกิ่งน้ำหนักใบที่เยอะเพราะฉะนั้นการเข้าลวดเนี่ยก็ต้องลวดเส้นใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อที่จะรับน้ำหนักแล้วก็รับการดัดได้นะครับไม่งั้นจะดัดไม่ไปนะครับเพราะว่ากิ่งเขาค่อนข้างเหนียวแล้วก็แข็งครับอันนี้ผมจะได้กิ่งเมนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ากิ่งย่อยนะครับการเข้ากิ่งย่อยนะครับเข้า2กิ่งเลยผมก็จะตัดลวดมาค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับโดยที่เราวัดจากกิ่งกับระยะนะฮะให้ยาวประมาณ1 ใน 3เท่าที่เราต้องการนะครับเข้าล็อกไว้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ลวดชุดใหม่นะครับอยู่ทางด้านหลังเส้นเก่านะครับแล้วก็ลวดมันจะไม่พันกันนะฮะไปในทิศทางเดียวกันนี้ผมล็อกชุดนี้ไว้แล้วนะฮะล็อกกับกิ่งเอาไว้จะเห็นว่าลวดจะไม่หมุนตามแล้วนะครับเราก็จะเข้าลวดชุดต่อไปได้เลยกิ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับในการทำรายละเอียดนะครับเพราะว่าเขาแตกกิ่งออกมาจังหวะสวยมากนะครับต้นนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าลวดทำรายละเอียดกิ่งก่อนกิ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากมะขามเป็นไม้ที่ตาสลับนะครับตาเขาจะอยู่ไม่ตรงกันนะครับอยู่แบบนี้นะฮะตาไม่ตรงกันเราเรียกไม้ตาสลับนะครับในการเล่นบอนไซจะเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับตรงนี้เป็นกิ่งเมนนะครับกิ่งเมนที่แตกมาเที่ยวแรกนะครับอันนี้เป็นกิ่งย่อยที่1กิ่งย่อยที่2นะครับและในตัวกิ่งย่อยที่2เองเนี่ยก็มีตาไม้นะครับซึ่งเราดูจากใบนะฮะให้อยู่ด้านนอกนะครับแล้วอยู่ด้านนอกนะครับก็จะมีตาครับใช้ได้ทั้ง2ข้างเลยนะครับย่อยครับของในตัวกิ่งย่อยเองก็ต้องมีกิ่งเมนกันนะครับก็มีกิ่งเมนของกิ่งย่อยนะฮะอันนี้เป็นกิ่งเมนเขาอันนี้ก็เป็นกิ่งย่อยต่อไปในอนาคตซึ่งจังหวะสวยมากนะครับอยู่ไม่ชิดเกินไปนะครับไม่ไกลเกินไปด้วยจากกิ่งเมนนะครับส่วนชุดนี้อีกเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นกิ่งเมนนะครับอันนี้เป็นกิ่งย่อยสวยมากนะครับให้อยู่ด้านนอกพอดีเลยก็จะได้อันนี้เป็นกิ่งเมนของกิ่งย่อยนะครับกิ่งเมนของกิ่งย่อยอันนี้เป็นกิ่งย่อยอีกทีหนึ่งนะครับอนาคตเราจะใช้คู่นี้นะครับใช้คู่นี้นะครับแล้วก็อันนี้อาจจะยืดไปสักนิดหนึ่งบริเวณนี้จะยืดไปสักหน่อยนะครับอนาคตอาจใช้ตานี้เป็นกิ่งเมนต่อไปนะครับคราวนี้ก็ต้องรอให้ใหญ่นะฮะแล้วก็ดัดลวดรอไว้เลยบิดตารอไว้เลยนะครับคือการเข้าลวดเนี่ยสามารถบิดตาได้ในกรณีที่ลวดเราเวียนซ้ายนะครับเราสามารถบิดพอเราบิดตากิ่งนี้มันจะออกมาทางด้านนอกให้เราทันทีเลยนะฮะนี้ก็จะเป็นชุดต่อไปครับในตัวกิ่งย่อยก็อาจจะสูงกว่ากิ่งเมนเล็กน้อยนะครับอัน
อันนี้กิ่งเมนนะครับกิ่งย่อยเขาก็จะเราสามารถดัดให้สูงขึ้นมากิ่งเมนไม้นะครับถ้าจะให้สวยนะครับเราจะยกกิ่งขึ้นนะครับแล้วธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยน้ำหนักเขาจะตกลงมานะครับกิ่งเขาจะตกลงมาแล้วเขาพอตกลงมาเขาก็จะสู้กับธรรมชาติเพื่อจะขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองทางด้านข้างนะครับกิ่งมันก็จะขึ้นลงนะครับกิ่งของต้นไม้นะครับขึ้นตกแล้วก็ขึ้นแล้วก็ตกนะครับมันอยู่ที่องศาของต้นไม้เราต้องการให้สูงหรือต่ำถ้าเราต้องการให้ต้นไม้เราต่ำหรือกิ่งต่ำๆนะครับเราก็ช่วงตกเราก็จะกดลงมาเยอะครับช่วงขึ้นเราก็ขึ้นน้อยแล้วก็ตกลงมาเยอะไม้เราจะได้พุ่มเตี้ยลงนะครับถ้าเราต้องการให้ไม้ดูสูงขึ้นเราก็ดัดโยกให้สูงขึ้นแล้วก็จังหวะขึ้นเยอะจังหวะตกน้อยนะครับเราก็จะได้จังหวะของต้นไม้นะครับอันนี้ต้องค่อยๆทำแล้วค่อยๆทำความเข้าใจนะครับนี่กิ่งนี้เราจะได้กิ่งหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าที่ต้องการนะครับผมก็จะยังไม่เบรกนะครับเราก็จะปล่อยกิ่งชุดนี้ไปก่อนนะครับซึ่งให้ใหญ่ประมาณ1 ใน 5ของบริเวณลำต้นที่เขาเกิดนะครับเราถึงจะมาเบรกแล้วค่อยสร้างกิ่งต่อไปในอนาคตนะฮะส่วนกิ่งอื่นนี้นะครับการทำต้นไม้นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราจะทำจากด้านล่างค่อยๆไล่ขึ้นไปข้างด้านบนนะครับกิ่งชุดพวกนี้ไม่ต้องการแล้วนะครับไม้กลุ่มกรนะครับกิ่งจะไม่ทิ่มเข้าหาลำต้นเมนนะฮะต้นแม่นะครับต้นเล็กจะไม่พุ่งหาต้นใหญ่นะครับอันนี้ได้กิ่งย่อยกิ่งเมนอยู่ตรงชุดนี้แล้วนะฮะเราอาจดัดแก้ช่วยได้เล็กน้อยนะครับต้นไม้กิ่งนี้นะครับแต่กิ่งใหม่มาให้สวยงามกว่านะครับกิ่งสูงอันนี้กิ่งนี้ทิ่มลงนะครับผมไม่ต้องการแล้วนะครับผมใช้กิ่งใหม่นะผมก็จะปล่อยกิ่งนี้ไว้ครับอนาคตกิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งย่อยออกมาซึ่งจะสวยงามกว่ากิ่งที่ทิ่มลงไปด้านล่างเมื่อสักครู่นะครับชุดนี้ใกล้กับต้นเกินไปนะครับอนาคตพอมีรายละเอียดก็จะมาชนกับต้นนะครับผมก็จะไม่ใช้ครับก็รอตานอกนะรอตานอกกิ่งด้านล่างอาจจะขอเก็บไว้ก่อนนะครับอาจจะเก็บไว้ก่อนเพราะการตัดง่ายนะครับตัดวินาทีเดียวแต่การรอไม้แตกเนี่ยรอนานนะฮะผมจะขอเผื่อไว้ก่อนนะครับต้นนี้กิ่งนี้นะครับอนาคตผมอาจจะใช้กิ่งด้านบนชุดนี้กิ่งนี้เอาออกก็ได้นะครับแล้วเลี้ยงกิ่งชุดนี้ออกมาต้นไม้ผมก็จะดูต่ำลงนะครับนี้จึงขอเก็บไว้ก่อนนะฮะไว้เป็นตัวเลือกในคราวต่อไปนะครับไล่มาทางด้านหลังกิ่งนี้ออกมาสวยงามมากนะครับออกมาชุดทางด้านหลังโชยมาทางด้านหลังนะครับแต่ถ้าเรามองมาจากหน้าไม้นะฮะจะมองจากด้านหน้าไม้นะฮะจะมองไม่เห็นกิ่งนี้เลยนะครับพอมองไม่เห็นกิ่งนี้เลยแล้วเรามาดัดกิ่งเนี้ยไม้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมจะดัดกิ่งนี้ให้มองมาจากทางด้านหน้าไม้ให้เห็นท้องกิ่งนะครับแล้วต้นไม้เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องและดูสวยงามนะครับเพราะตำแหน่งกิ่งเนี่ยนะครับนอกจากอยู่ความสูงระยะที่เหมาะสมแล้วนะครับระยะของกิ่งที่ห่างกันเนี่ยดูเหมาะสมแล้วกิ่งที่พุ่งนะฮะแนวทางของกิ่งที่พุ่งออกมาอีกเช่นกันก็มีความสำคัญอีกนะครับเพราะฉะนั้นกิ่งหนึ่งกิ่งนะครับอยู่จังหวะที่เหมาะสมแล้วต้องพุ่งในทิศทางที่เหมาะสมด้วยนะครับอย่างต้นนี้นะฮะตอนที่ยังไม่ดัดนะฮะตอนผมยังไม่ดัดเลยนะครับกิ่งเขาจะอยู่ถ้ามองจากด้านหน้าไม้อยู่ด้านหน้านี้นะครับจะมองไม่เห็นกิ่งเลยนะฮะจะมองไม่เห็นกิ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดัดให้สวยงามนะครับผมก็จะดัดกิ่งให้โยกออกมาเพื่อมองจากด้านหน้าไม้จะเห็นท้องกิ่งนะครับพอเห็นท้องกิ่งลายละนะฮะจะสังเกตว่าพอเรามองจากหน้าไม้จะเห็นกิ่งไม้แล้วนะครับพอ
มาทางด้านนี้นะครับพอมาทางด้านหลังไม้นะฮะถ้าเราใช้รายละเอียดกิ่งนี้นะครับใช้กิ่งนี้เป็นรายละเอียดที่อยู่ชนกับต้นนะฮะก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยพอมีรายละเอียดกิ่งก็จะชนกับต้นอีกเพราะฉะนั้นรายละเอียดของต้นนี้ผมจะมาอยู่ด้านหลังนะฮะทิ้งระยะออกมาอยู่ด้านหลังอีกเช่นกันนะครับตรงช่วงนี้มันจะใกล้เกินไปเมื่อคุณมีรายละเอียดมันจะมาชนพุ่มนี้อีกนะฮะชนบริเวณนี้อีกแสงอาจไม่ถึงอีกตรงนี้ไม่โดนแสงทิ้งกิ่งอีกนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางของกิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับทิศทางที่จะต้องโดนแสงนะครับอย่างแสงเข้ามานะฮะเขาจะได้รับอย่างทั่วถึงนะครับกิ่งนี้อาจจะโดนกิ่งนี้บังนะครับโยกออกมาช่วยนะครับแล้วก็มาสร้างรายละเอียดตรงชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจังหวะที่ถูกต้องแล้วนะครับทิศทางของกิ่งก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับการทำบอนไซต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้มันเป็นธรรมชาติของต้นไม้ด้วยนะครับเราเอาแต่ใจเราเองไม่ได้นะครับต้องดูความเป็นจริงของต้นไม้ด้วยนะครับนะอนาคตรายละเอียดเขาจะอยู่บริเวณนี้พุ่มนี้นะมันจะไม่เกยกับด้านบนแสงแล้วส่องถึงนะครับทางด้านบนช่องนี้มีระยะเว้นว่างค่อนข้างเยอะนะครับถ้าอนาคตแตกกิ่งทางนี้อาจจะใช้นะครับแตกกิ่งบริเวณนี้นะฮะอาจจะใช้มันเป็นความลึกอีกอันหนึ่งนะฮะช่วงนี้ค่อนข้างว่างนิดนึงครับแต่ด้วยความที่อยู่ทางด้านหลังนะฮะเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ไปเน้นมากนะฮะมีกิ่งแตกตานี้นะฮะแต่ว่าชิดเกินไปทางด้านนี้ผมก็จะไม่ใช้เหมือนกันนะครับเพราะในความเป็นจริงอนาคตกิ่งนี้ออกมาเนี่ยถ้าเราพุ่งมาทิศทางนี้มันจะไม่โดนแสงนะครับต้นไม้กิ่งไม่งามแน่นอนแล้วชนกับอีกต้นหนึ่งถ้าจะให้สวยกิ่งต้องอยู่ประมาณนี้ถ้ากิ่งอยู่ตรงนี้ไม้จะสวยงามมากนะครับอีกหนึ่งกิ่งจังหวะที่ไม่เท่ากันนะครับจังหวะที่ไม่เท่ากับกิ่งอันอื่นนะฮะนี่ก็ต้องรอต่อไปนะครับซึ่งไม่แน่นะฮะไม้แข็งแรงอาจจะแตกอย่างเช่นตรงนี้นะฮะนี่แตกใหม่เหมือนกันครับแตกใหม่แต่แตกชุดนี้ชนกับต้นนี้นะครับแล้วเรามาใช้ชุดนี้นะครับมันก็จะมาชนกับต้นนี้นะฮะดูไม่ธรรมชาตินะครับอันนี้ดูไม่ธรรมชาตินะครับกิ่งชุดนี้ถ้าเราจะดัดออกมามันก็จะดูขืนเกินไปนะครับขืนธรรมชาติเกินไปผมก็จะตัดออกแต่ตัดผมจะเหลือไว้ก่อนนะครับการที่เราตัดเหลือไว้แบบนี้นะฮะต้นไม้เนี่ยเขาจะแตกตาใหม่นะครับแตกตาใหม่โดยที่หาแสงแดดนะครับเขาจะไม่แตกข้างในฮะเขาจะแตกตาใหม่ออกมาด้านนอกแตกตาใหม่มาด้านนอกกิ่งก็จะดูสวยขึ้นแล้วนะครับเขาจะแตกไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับเราลองตัดไล่ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะแตกไล่ออกมาด้านข้างด้านนอกเนี่ยไม่แตกข้างในนะครับเพราะว่าข้างในไม่มีแสงนะฮะเขาจะมาหาแสงข้างนอกเมื่อมาอยู่ได้เท่าที่เราต้องการเราค่อยมาดัดใช้อันนี้ก็เป็นการบังคับตาไม้อีกเช่นกันนะครับลวดชุดเดิมนะครับลวดเริ่มอมผมก็จะแกะออกเข้าลวดใหม่นี่เป็นลวดชุดเดิมดั้งเดิมตั้งแต่ตอนได้มาเลยครับตอนได้มาใหม่ๆเลยกิ่งที่อยู่โคนกิ่งคู่กันไม่ใช้นะรายละเอียดกิ่งนะครับเมื่อมันมีอยู่2กิ่งแบบนี้นะครับเราใช้ที่อยู่โค้งนอกเราจะไม่ใช้อยู่โค้งในนะครับเพราะว่าถ้าอยู่โค้งในรายละเอียดมันจะมาชนกันนะครับพยายามสร้างรายละเอียดให้อยู่โค้งนอกโค้งนอกก็คือออกมาจากกิ่งที่ชนกันนะครับเพราะแบบนี้กิ่งชุดนี้เขาจะพุ่งออกมาดีกว่านะครับ
กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ข้อตาค่อนข้างถี่นะครับเราจะได้เปรียบเยอะเลยในการเลือกตาไม้ที่จะใช้นะครับตาที่เราไม่ต้องการตัดออกไปนะครับต้นไม้ต้นนี้เป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการทำรายละเอียดกิ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาข้อต่อข้อหรือ2ข้อต่อทีหนึ่งนะครับดูที่โครงสร้างเป็นหลักนะครับอันนี้ตาถี่มากนะฮะก็จะได้เปรียบผมก็จะใช้รายละเอียดคู่นี้เลยรายละเอียดคู่นี้ไม้ที่เป็นกลุ่มกอนะครับจะต้นนี้นะฮะเป็นต้นลูกนะฮะจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของกิ่งของต้นที่สูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นยอดเขาจะไม่มีตั้งตรงออกมานะฮะยอดเขาก็จะโชยๆหนีออกมาจากต้นแม่นะครับเพื่อหาแสงในธรรมชาติตามความเป็นจริงของธรรมชาตินะครับเขาจะไม่มียอดนะฮะแล้วก็แผลบริเวณนี้นะฮะแผลบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะเก็บด้วยครีมก็ได้นะครับหรือใช้เครื่องเจียเก็บนะฮะเพราะว่ากิ่งตรงนี้แข็งแรงแล้วนะฮะสามารถเก็บแผลได้แล้วนะครับก็การเก็บก็เก็บให้หัวเรียวนิดนึงนะครับเก็บแผลบริเวณนี้ไปนะครับซึ่งมะขามเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับการเก็บแผลเนี่ยต้องค่อยๆไล่เก็บไปนะครับก็จะค่อยๆเก็บให้แผลตรงนี้เรียวนิดนึงนะครับคือจะไม่เรียว45องศานะครับจะให้มนๆนิดๆแค่นั้นเองนะครับเพื่อแผลอมใหม่จะดูสวยงามขึ้นกว่าที่เราตัดเฉียงนะครับการที่เราตัดเฉียงเนี่ยจะทำให้ไม้ดูเป็นการเหมือนเป็นการเหลายอดนะครับคนเล่นบอนไซก็จะเรียกว่าเหลายอดนะครับเราจะไม่เก็บให้มันเฉียง45นะครับจะเก็บให้มันมนๆนิดๆนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะมาเก็บต่อไปในภายหลังนะครับวันนี้ขอทำกิ่งก่อนครับก็จะค่อยๆไล่มาขึ้นมาด้านบนสูงขึ้นมาอีกนิดนึงกิ่งนี้สวยมากนะครับแต่งมาตอนนั้นเราเลี้ยงเอาไว้นะฮะกิ่งนี้แต่ว่ายังไม่พุ่งแข็งแรงนะครับยังไม่พุ่งแข็งแรงทำท่าเหมือนจะพุ่งนะครับเที่ยวนี้น่าจะพุ่งแข็งแรงแล้วครับต้นกิ่งนี้พุ่งเข้าหาต้นแม่ไม่เอาแน่นอนนะครับกิ่งด้านล่างขอเก็บไว้ก่อนนะครับเป็นทางเลือกกิ่งที่พุ่งหาต้นแม่ไม่เอานะครับจะเห็นว่าเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับกิ่งนี้ปล่อยเขานะครับเดี๋ยวเขาจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ปล่อยให้พุ่งออกมานะฮะกิ่งนี้อีกเช่นกันนะครับพุ่งหาต้นแม่นะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับมันจะไปขวางลำต้นกันนะครับคือกิ่งนี้พอมีกิ่งออกมามันจะมาขวางกิ่งนี้นะครับแล้วก็พุ่มก็จะได้ไม่ใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ทำให้ต้นไม้เนี่ยบังกันนะฮะด้านในมันจะกิ่งมันจะมาขวางกันนะครับส่วนต้นนี้นะฮะเป็นต้นที่ในบรรดาทั้งหมด14ลำนะฮะต้นนี้คือต้นที่มีปัญหามากสุดเพราะว่าอยู่ใกล้ต้นแม่เบียดนะครับแล้วก็หาจังหวะกิ่งที่ค่อนข้างยากมากนะครับว่ากิ่งของเขาเนี่ยจะออกทางด้านไหนดีนะครับผมอาจจะต้องดันต้นนี้ออกมานะฮะเบียดจากต้นแม่เกินไปนะครับและให้กิ่งพุ่งออกมาทางด้านข้างทางด้านหลังนี่นะฮะต้นนี้จะเป็นต้นที่มีปัญหาสุดในการวางกิ่งนะครับส่วนต้นอื่นไม่มีปัญหาเลยนะครับกิ่งแตกเป็นที่พอใจหมดอาจจะใช้วิธีค้ำเหมือนเดิมนะครับวิธีค้ำให้พุ่งออกมาจากต้นแม่นะครับกิ่งนี้ผมอาจจะเก็บไว้นะครับถ้ามองจากด้านหน้าไม้ให้มีช่วยดูไม้มีพุ่มนะครับแล้วก็ดูมีความเขียวขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราจะปล่อยเลยนะฮะมันจะเห็นแต่ต้นมากเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้มันอยู่ที่เราดีไซน์นะครับ
ตรงนี้เป็นการออกแบบนะครับอยู่ที่มุมมองของผู้สร้างนะครับดูตามความเหมาะสมนะครับการวางกิ่งพวกนี้นะครับเทคนิคการวางกิ่งต่างๆเนี่ยบางครั้งก็ต้องใช้ปรับประยุกต์นะครับให้เข้ากับโครงสร้างของต้นไม้นะครับหรือความต้องการหรือจินตนาการของผู้สร้างนะครับอันนี้จะไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่มุมมองของผู้สร้างนะครับว่าท่านใดจะชอบแบบไหนนะครับที่นำเสนอมันเป็นเพียงหลักการบางส่วนนะครับแล้วก็บางส่วนก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะที่ใส่ลงไปนะครับส่วนอันไหนที่เป็นหลักการเลยนะฮะที่ใช้ในการทำไม้เนี่ยผมก็จะบอกไปนะครับว่าเป็นหลักการในการทำนะครับส่วนอันไหนที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนมากผมก็จะบอกทุกครั้งนะครับว่าความคิดเห็นส่วนตัวหรือสิ่งที่ผมเห็นว่าควรจะทำแบบนี้ผมก็จะพูดทุกครั้งเหมือนกันนะครับนี้ท่านผู้ชมนะครับก็ต้องลองไปใช้แล้วก็ไต่ตรองดูอีกทีนึงนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่พูดทั้งหมดนะครับเพราะบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงความคิดเห็นของเราหรือขัดแย้งกับความคิดเห็นของเรานะครับอันนี้การทำไม้นะฮะมันจะเป็นอิสระทางความคิดนะครับเรามีกรอบได้นะครับอยู่ในกรอบได้นอกกรอบได้นะครับแต่ว่าการที่เรานอกกรอบนั้นนะครับเราจะต้องรู้ว่าเรานอกกรอบนะครับถ้าเราทำโดยที่เราไม่รู้เลยไม่มีกรอบความคิดหรือไม่มีความรู้ในการทำเลยมันจะมั่วนะครับมันจะไม่มีแนวทางที่ชัดเจนนะฮะแต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันหลุดมาจากกรอบแล้วอันเนี้ยมันเป็นจินตนาการนะครับถ้าที่เรารู้นะครับถ้าเราไม่รู้ถือว่าเราทำอะไรโดยที่มันไม่รู้นะครับผมก็จะใส่ทั้งความคิดเห็นส่วนตัวลงไปด้วยนะครับตามความต้องการของเรานะครับซึ่งอยู่ในพื้นฐานของความเป็นไปได้นะฮะไม่ใช่เลื่อนลอยนะครับอยู่ในความจริงนะฮะในความจริงกิ่งบางกิ่งขอเก็บไว้ก่อนนะครับเช่นกิ่งนี้นะฮะออกมาก็จะดูสวยดีนะครับการเลือกกิ่งของไม้กลุ่มกอนะครับส่วนหนึ่งก็คือพยายามให้กิ่งอยู่กันคนละระดับนะฮะถ้าเป็นไปได้นะฮะอันนี้ไม้ที่มันหลายลำต้นหรือกิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะยากตรงนี้แหละครับอยู่ที่เราพิจารณานะครับกิ่งนี้ผมจะเลี้ยงเล็กๆสั้นๆนะครับไม่ใหญ่มากดูไม่เรียวตัดทิ้งนะครับเลี้ยงแค่ชุดนี้เล็กๆสั้นๆนะครับกิ่งที่พุ่งกระจายนะครับจะเห็นว่าพุ่มของพุ่มนี้จะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่พุ่มหนึ่งด้านบนจะอยู่อีกพุ่มหนึ่งสองพุ่มนี้มันจะไม่ชนกันนะครับมันจะเหลื่อมกันนะฮะจะไม่อยู่ตรงกันเป๊ะๆแบบนี้นะครับถ้ามองจากด้านบนเนี่ยกิ่งพุ่มเขาจะเหลื่อมกันนะครับการที่เหลื่อมกันเนี่ยจะทำให้แสงเนี่ยเข้าได้ถึงนะครับกิ่งนี้จะอยู่พุ่มอยู่ประมาณนี้นะครับกิ่งด้านล่างพุ่มอยู่ประมาณนี้นะฮะเขาจะไม่ตรงกันพุ่มจะไม่ตรงกันทิศทางของกิ่งไม่ตรงกันพอเรามองจากด้านบนนะฮะพุ่มมันจะไม่ซ้อนกันเพราะพุ่มไม่ซ้อนแสงแดดเข้าถึงพอมองจากด้านข้างนะฮะมันก็จะมีมิติอีกนะครับอันนี้เป็นวิธีการวางกิ่งของไม้ทุกทรงนะครับโดยทั่วไปเนี่ยทุกทรงผมก็จะใช้วิธีนี้แหละครับนะถ้าจะมองเราจะมองเห็นมิติของความลึกนะฮะมิติคือความลึกนะครับมีชั้นมีช่องว่างนะฮะค่อยๆไล่ไปครับกิ่งนี้ก็ใช้ได้นะครับอยู่คนละระดับกันแล้วก็มีกิ่งหลังรับ
นะฮะอนาคตอาจจะไม่ใช้หรือเปล่านะครับขอเก็บไว้ก่อนนะฮะขอเก็บไว้กิ่งนี้สวยนะครับอันนี้เป็นต้นเล็กนะครับแล้วก็กิ่งนี้ทำให้ไม้ดูต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องจากกิ่งทางด้านหลังนะครับกิ่งนี้สวยมากนะครับอันนี้เก็บไว้แน่นอนใช้แน่นอนนะครับอันไหนที่ใช้แน่นอนเราจะเข้าลวดประคองกิ่งทิ้งไว้เลยนะครับเหมือนเดิมครับเรารัดต้นทิ้งไว้ก่อนครับสักรอบ2 รอบนะฮะลวดเขาก็จะไม่หมุนตามนะครับแล้วก็มีน้ำหนักรายละเอียดกิ่งของด้านล่างเนี่ยนะครับออกมาห่างๆได้หน่อยนะครับรายละเอียดกิ่งย่อยนะครับกิ่งย่อยออกมาห่างจากต้นได้นะครับในกรณีของไม้ชุดนี้นะครับเพราะว่าทางด้านบนเนี่ยอนาคตเขาจะทึบแน่นอนนะครับกิ่งพวกนี้พอไม่โดนแสงแดดกิ่งย่อยทิ้งกิ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการทำต้นไม้นะครับคำนึงถึงแสงด้วยนะครับคำนึงถึงช่องว่างของแสงช่องว่างของระยะของต้นตามความเหมาะสมนะฮะนี้มองการทำต้องมองทุกหน้านะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังด้านบนนะฮะเพราะจังหวะพุ่มนะฮะจังหวะพุ่มไม้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับต้องคำนึงถึงสิ่งพวกนี้ทั้งหมดนะครับในการทำต้นไม้นะครับการที่เราจะเข้าลวด1 กิ่งนะครับต้องดูระยะดูช่องไฟนะครับดูพุ่มดูรายละเอียดกิ่งครับกิ่งนี้นะครับผมต้องการเป็นรายละเอียดย่อยแต่ว่ากิ่งเนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะเราจะใช้ผมเข้าลวดไว้หลวมนิดนึงนะครับผมจะบิดตาช่วยนะครับให้กิ่งไปอยู่ทางด้านข้างนะครับกิ่งเขาจะออกมาอยู่ด้านข้างนะครับจากเมื่อสักครู่อยู่ด้านบนนะครับอนาคตเราก็จะเข้าลวดกิ่งชุดนี้ออกมานะฮะตอนนี้ยังเล็กอยู่นะครับตอนนี้ยังเล็กอยู่กิ่งเมนอันนี้จะเป็นกิ่งย่อยนะครับกิ่งนี้มีความสำคัญมากนะครับถ้ามองจากด้านข้างนะครับกิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่มีความลึกนะครับหรือภาษาบอนไซเขาจะเรียกกิ่งหลังนะครับเราอนุมานว่าเป็นกิ่งหลังนะครับว่าตัวนี้ทำให้ไม้มีความลึกนะครับอันนี้ต้นนี้มันจะขาดอยู่นิดเดียวคือกิ่งบริเวณนี้นะฮะตอนต้นคลิปผมเรียนไปแล้วให้ทีนึงนะครับว่าช่วงนี้จะเป็นช่องว่างที่เยอะครับเมื่อมีกิ่งแตกแถวนี้นะครับใช้แน่นอนนะครับจะลดช่องว่างของกิ่งนี้ไปช่วงนี้ไปนะครับทำให้ไม้ดูเต็มขึ้นนะครับแล้วก็กิ่งนี้ทำให้ไม้ดูลึกกิ่งชุดนี้ด้วยนะครับทำให้ไม้ดูลึกนะครับเพราะฉะนั้นกิ่ง2 กิ่งนี้มีความสำคัญมากๆนะครับถ้าชุดตรงนี้ไม่มีกิ่งให้เรานะครับเราจะต้องสร้างกิ่งชุดนี้ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะฮะค่อนข้างกว้างนิดนึงช่วยบริเวณนี้นะครับนี่อยู่ที่เราออกแบบของต้นไม้นะครับดูตามความเหมาะสมของโครงสร้างเป็นหลักนะครับหัวเขียงนี้ผมก็จะเก็บในอนาคตนะครับอันนี้ขอทำไปก่อนนะครับกิ่งต่อมาทางชุดนี้เป็นกิ่งที่ใช้ได้นะครับโอเคเลยนี่เป็นเข้าลวดชุดเดิมไว้นะครับกิ่งชุดนี้เป็นกิ่งบนของต้นนี้นะฮะพุ่มก็สวยงามดีนะฮะตำแหน่งออกมาดีเลยนะฮะไม่เกยกันวันนี้จังหวะของพุ่มนะฮะจะดูนอนไปนิดนึงนะเราก็จะเข้าลวดเพื่อยกกิ่งนี้ขึ้นนะฮะให้มี
ความสูงช่องว่างระหว่างกิ่งมากขึ้นนะครับการทำบอนไซนะครับต้องค่อยๆทำไปพิจารณาไปนะครับผมจะดัดโยกขึ้นนะครับโยกกิ่งนี้ขึ้นช่องว่างตรงนี้จะมีช่องว่างระหว่างกันด้วยนะครับกิ่งดูมีระยะดูสูงขึ้นมีช่องไฟนะครับช่องไฟมากขึ้นแล้วก็เป็นการลดช่องว่างระหว่างกิ่งนี้กับกิ่งนี้ด้วยนะครับช่องว่างก็จะมีนะเมื่อช่องว่างมีจะมีข้อดีนะครับคือไม้มีระยะที่สวยงามนะครับมองจากด้านข้างนะครับแล้วก็แสงนะครับแสงจะส่องเข้าถึงนะครับซึ่งระยะหลังเนี่ยผมจะพูดถึงแสงบ่อยนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี้ยไม่ค่อยได้ชี้ชัดนะครับว่าให้ทำแล้วคำนึงถึงแสงเข้าด้วยนะครับนี้ถ้าบอกระยะเฉยๆเนี่ยแต่ไม่ได้บอกว่าให้แสงเข้าเนี่ยบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนั้นนะครับผมก็จะค่อยๆไล่ทำกิ่งแบบนี้ไปทั้งต้นนะครับค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดไปจากล่างขึ้นบนไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ผมทำจังหวะของกิ่งนะฮะโดยการเข้าลวดให้มีระดับสูงต่ำที่ต่างกันนะครับแล้วก็กิ่งก็กระจายไปในทุกทิศทางเหมือนในทุกๆคลิปนะฮะที่เคยนำเสนอไปนะครับบางกิ่งผมอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับเช่นกิ่งนี้เป็นต้นนะฮะผมอาจจะใช้ในอนาคตหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ขอเก็บไว้ก่อนนะฮะในกิ่งบางกิ่งที่อยู่ทางด้านล่างนะครับผมจะเข้าลวดออกมาให้พุ่งออกมาหาแสงให้เยอะนะครับพยายามให้โดนแสงกิ่งที่โดนแสงก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับบางกิ่งอย่างเช่นกิ่งนี้นะฮะของต้นนี้นะครับผมจะยังไม่ตัดนะฮะยังไม่ตัดเพราะว่าถ้าตัดเนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดไปโดนกิ่งเท่ากิ่งอาจเสียหายกิ่งนี้เป็นกิ่งที่ต้องการมากนะครับในอนาคตเนี่ยกิ่งนี้ผมจะตั้งเหมือนประหนึ่งเป็นทรงต้นขึ้นมานะครับเหมือนเป็นต้นขึ้นมาให้หนีระดับกิ่งของต้นนี้แล้วก็กิ่งนี้จะพุ่งออกมาสูงกว่ากิ่งที่อยู่ทางด้านหน้านะครับกิ่งที่อยู่ด้านหลังนี่ดูสูงกว่านะครับกิ่งนี้ก็จะได้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะกิ่งนี้มีความสำคัญมากเพียงแต่ว่าอยู่ตรงนี้อยู่ค่อนข้างมุมอับนะฮะจะโดนแดดน้อยนะครับก็จำเป็นต้องเก็บเอาไว้นะครับส่วนกิ่งอื่นๆเนี่ยผมเข้าลวดทำระดับไว้หมดแล้วหัวเขียงผมจะมาไล่เก็บอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่ผมจะไม่ปาดเฉียงนะครับไม่ปาดเฉียงผมจะปาดเอียงนิดๆแค่นั้นเองนะครับแล้วแผลเขาจะอมสวยทุกอันเลยนะครับทุกอันเลยนะปาดเฉียงนิดๆไม่เฉียง45องศานะครับเฉียงแค่นิดเดียวนะครับนิดๆเลยถ้าปาดเฉียงเกินไปเนี่ยมันจะเป็นการเหลายอดนะฮะพอเราเหลายอดเนี่ยจะทำช่วงที่แผลจะอมไม่สวยนะครับทางด้านหลังก็จะมีความลึกนะฮะและในทุกกิ่งถ้าสังเกตดูนะครับผมจะวางอยู่คนละระดับกันทั้งหมดเลยนะฮะอย่างเช่น5กิ่งนี้นะฮะคนละระดับหมดเลยนะครับสูงต่ำครับอันนี้
เป็นการวางจังหวะของต้นไม้นะครับ ซึ่งโครงสร้างของแต่ละต้นเนี่ยเราต้องไปจับจังหวะเอาเองนะฮะอันนี้ไม่สามารถบอกกันเป็นการตายตัวได้นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้กิ่งนี้มีความสำคัญมากนะครับอนาคตแตกออกมาถ้าออกมาได้มันก็จะลดช่องว่างทำให้ตรงนี้มีพุ่มไม้ต้นนี้ก็จะดูสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับโดยปัญหามีอยู่ต้นนี้นะครับว่าผมจะสร้างกิ่งอย่างไรนะครับเพราะว่าอยู่ค่อนข้างที่จะเบียดออกไปทั้งหมดเลยนะฮะกิ่งนี้จะหาทางออกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าออกมาตายนี้จะสวยมากนะครับคือออกมาช่องว่างนี้เลยแต่มีอยู่ชุดตรงนี้ค่อนข้างติดต้นใหญ่นะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องใช้กิ่งนี้แล้วเบนหนีจากต้นใหญ่ออกมานะฮะนี่เป็นปัญหาอยู่นะครับช่องว่างตรงนี้นะครับส่วนกิ่งนี้ไม่น่าห่วงตรงนี้มีช่องว่างที่จะออกไปนะครับทุกกิ่งก็จะมีความหมายทั้งหมดนะครับบอนไซที่เราทำเอาไว้เดิมต้นนี้จะเบียดเข้ามานิดนึงผมก็ใช้ไม้ไผ่ค้ำนะฮะค้ำออกมาสักประมาณ2 นิ้วจากเดิมนะครับยอดก็จะหนีออกมาพอยอดหนีออกมาปุ๊บก็จะทำให้กิ่งเนี่ยมองจากด้านนี้กิ่งก็อยู่กันคนละระดับสวยงามเลยนะครับต้นนี้เป็นต้นที่โครงสร้างดูแปลกตานะครับการวางตำแหน่งกิ่งค่อนข้างยากนะฮะต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้หลักการเดิมๆเลยนะฮะที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือกิ่งอยู่คนละระดับกิ่งพุ่งออกไปในทุกทิศทางนะครับแล้วก็พยายามหาจังหวะของต้นไม้ให้เหมาะสมนะครับมองต้นไม้ได้ทั้งทางด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะฮะให้กิ่งมีอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเข้าลวดกิ่งก็จะอยู่ขนานในแนวเดียวกันดูกลมกลืนสอดคล้องกันนะครับอันนี้ก็เป็นการทำบอนไซในรูปแบบของกลุ่มกอและในทุกๆทรงนะครับผมก็ใช้หลักการโดยประมาณนี้นะครับแล้วส่วนการพลิกแพลงหรือการประยุกต์นั้นอยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักนะครับท้ายคลิปครับต้นนี้ดูมีความสวยงามสมบูรณ์แบบอยู่หลายจุดนะครับแต่ในต้นของเขาเองก็มีข้อบกพร่องหรือมีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นไม่แตกตาในสิ่งที่เราต้องการหรืออยู่ในมุมอับหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าความไม่สมบูรณ์แบบหรือข้อบกพร่องนั้นมีน้อยมากนะครับในความสมบูรณ์แบบเขามีมากกว่าเช่นกันครับคนเราถ้าเราอยู่ด้วยกันนะครับพยายามมองหาในสิ่งที่ดีครับอย่าไปมองหาในข้อบกพร่องคนทุกคนไม่มีใครดี 100% นะครับต้องมีข้อเสียมีข้อบกพร่องกันบ้างนะครับถ้าเรามองหาแต่ข้อบกพร่องเขาก็เท่ากับเราจับผิดนะครับแล้วเราจะไปมองในความไม่สมบูรณ์ของเขาซึ่งความสมบูรณ์แบบในโลกไม่มีครับความไม่สมบูรณ์แบบทำให้โลกสมบูรณ์แบบครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันต้นนี้เป็นต้นมะขามกลุ่มกอนะครับที่ผมใช้เวลาสร้างมาประมาณปีเศษหลังจากได้ตอมาก็ทำการคัดกิ่งแล้วค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มีต้นเมนอยู่นะด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะฮะต้นเมนอยู่ตรงกลางพอดีนะครับและต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ด้านหน้าของต้นเมนนะครับผมเลี้ยงไว้แล้วก็ต่อยอดสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นต้นแต่ปรากฏว่าพอมาพิจารณาดูด้านหน้าไม้นะครับต้นนี้ถูกบังต้นเมนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำการตัดแต่งเปิดหน้าไม้ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับต้นนี้เป็นทรงกลุ่มกอนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้ลักษณะของกลุ่มกอนะครับถ้ามีต้นเมนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงริมด้านใดด้านหนึ่งก็แล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่กลางเสมอไปนะครับแต่ต้นนี้โครงสร้างต้นเมนอยู่ตรงกลางนะครับการที่เราจะมองไม้โครงสร้างของต้นกลุ่มกอนะครับควรจะเห็นลำต้นทุกลำต้นเมื่อเรามองมาจากด้านหน้าไม้นะครับซึ่งต้นนี้ผมก็พยายามที่จะวางหน้าไม้และให้เห็นลำต้นทุกลำต้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ช่วงเวลาที่เราสร้างไปนะครับช่วงนี้ผมมา
ต่อยอดของต้นด้านหน้าของต้นเมนนะครับปรากฏว่าเมื่อสร้างไปเนี่ยยอดต้นนี้มันบังต้นเมนนะครับทำให้มองเห็นต้นเมนไม่ชัดนะฮะเมื่อพิจารณาดูแล้วผมจะตั้งยอดนี้แทนนะครับซึ่งเดิมเนี่ยผมทำเป็นกิ่งไว้นะฮะให้กิ่งพุ่งหนีจากลำต้นนี้ผมจะตั้งยอดต้นนี้ใหม่นะครับแล้วก็ตัดด้านนี้ทิ้งเพื่อเอาต้นนี้เป็นต้นนะฮะจากเดิมเป็นกิ่งผมจะตั้งเป็นยอดนะครับเป็นต้นใหม่และเป็นลำต้นชุดเดียวกันครับในกรณีของมะขามหรือตะโกกิ่งเหนียวนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองทำแบบนี้ทำได้นะครับคือไม่มีลวดและเราพยายามลองดัดกิ่งได้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นผมไม่แนะนำให้มายกเล่นแบบเมื่อกี้นะครับเพราะมันอาจทำให้กิ่งเสียหายได้นะครับกลับมาที่ต้นมะขามของเราครับเมื่อต้นนี้ถูกบังอยู่นะครับบังต้นเมนมองเห็นต้นเมนไม่ชัดเจนเลยนะครับผมก็จะทำการตัดแต่งกิ่งต้นนี้นะครับเพื่อเปิดให้เห็นต้นเมนอย่างชัดเจนนะครับการเปิดหน้าไม้หมายความว่าเราจะเปิดหน้าให้มองเห็นลำต้นหรือโครงสร้างที่ชัดเจนของด้านหน้าไม้นะครับที่มองเข้าไปนะฮะส่วนมากเนี่ยมันมักจะมาจากการวางกิ่งที่เราวางกิ่งและบังต้นนะครับแต่ในกรณีนี้เป็นไม้กิ่งกอนะฮะซึ่งลำต้นบังนะครับผมจะตัดกิ่งให้ดูง่ายๆก่อนนะครับถ้าสมมุติแค่เราเอาชุดพวกนี้ออกนะครับเราก็จะเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับอันนี้ผมจะเอาชุดนี้ออกเลยเพราะชุดนี้ผมจะไม่เลี้ยงแล้วเมื่อผมเอาออกเราจะเห็นลำต้นชัดเจนขึ้นอันนี้เป็นการเปิดหน้าไม้นะครับซึ่งการเปิดหน้าไม้เนี่ยมันทำได้กับไม้ทุกทรงนะครับอันนี้เป็นทรงกึ่งกอนะฮะผมต้องการให้เห็นโครงสร้างของลำต้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับจากเดิมนะครับที่มียอดที่ผมจะสร้างเป็นต้นไว้นะครับมันจะมองดูว่ามันบังลำต้นนะครับเมื่อผมเอาออกแล้วนะครับจะเห็นโครงสร้างลำต้นของต้นเมนเนี่ยอย่างชัดเจนขึ้นมองเห็นกิ่งด้านนี้ชัดเจนขึ้นนะครับกิ่งทางด้านอนาคตนะครับชุดนี้เราก็จะสร้างออกมาได้รับได้อีกนะครับสร้างพุ่มออกมาด้านนี้ได้นะครับต้นไม้ก็จะเต็มพุ่มเต็มฟอร์มนะครับอันนี้เป็นการแก้ไม้เปิดหน้าไม้ให้เห็นโครงสร้างอย่างชัดเจนครับการเก็บแผลมะขามนะครับหรือไม้ที่มีเปลือกหนาเนี่ยเราต้องเก็บบริเวณด้านเนื้อด้านในเนี่ยนะฮะให้บุ๋มลงไปนิดนึงนะครับแผลเนี่ยเปลือกด้านนอกเนี่ยจะได้อมเข้ามานะฮะแล้วก็อมมาอย่างสวยงามนะครับถ้าเราไม่เก็บให้บุ๋มลงไปนะครับเมื่อแผลมันอมขึ้นมาเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้บริเวณด้านนี้บวมได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บด้านนี้ให้บุ๋มลงไปครีมที่ใช้เก็บแผลนะครับจะใช้ครีมปากนกแก้วก็ได้หรือครีมครึ่งถ้วยก็ได้นะครับซึ่งปากนกแก้วหรือครึ่งถ้วยเนี่ยเวลาเรางับลงไปเนี่ยนะครับหรือเก็บแผลลงไปเนี่ยแผลเขาจะมีเนื้อบุ๋มลงไปเล็กๆนะครับเล็กน้อยนะฮะถ้าเป็นนกแก้วเนี่ยก็จะบุ๋มลึกเยอะกว่าตัวครึ่งถ้วยนะครับผมจะค่อยๆเก็บแผลไปนะครับจะสังเกตเห็นว่าบริเวณด้านตรงนี้นะฮะจะต่ำกว่าบริเวณด้านบนนะครับผมจะค่อยๆเก็บให้แผลเป็นรอยบุ๋มนะฮะค่อยๆเก็บไปหลังจากเก็บแผลไปแล้วนะครับผมจะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือถ้าไม้มียางเช่นโคไซไกหรือโม่พวกนี้นะครับก็ทิ้งให้ยางแห้งก่อนนะครับแล้วเราถึงจะใช้ยาทาแผลได้นะฮะนี้ผมจะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะให้บริเวณนี้ความชื้นหายไปแล้วเราก็จะใช้ยาทาแผลมาทาซึ่งยาทาแผลที่ใช้ในปัจจุบันนะครับจะมีอยู่หลายชนิดนะครับแต่ที่นิยมกันก็จะมีตัวนี้เป็นตัวของญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นของจีนกับญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับของญี่ปุ่นจะเป็นฝาสีส้มนะฮะเราจะเรียกฝาส้มนะครับอันนี้เป็นของจีนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวที่ผมจะลองใช้ในวันนี้ก็คือยาญี่ปุ่นเราเรียกว่าฝาเขียวนะครับฝาเขียวกับฝาส้มแตกต่างกันคือฝาเขียวเนี่ยจะติดได้ทนทานกว่าฝาส้มนะครับแต่ว่าฝาส้มเนี่ย
แผลจะเดินได้เร็วกว่านะครับแล้วก็ต้องทาบ่อยหน่อยนึงนะครับส่วนท่านใดที่สนใจยาทาแผลนะครับไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือญี่ปุ่นติดต่อได้ที่เพจสวนบอนไซปองสาย5นะครับหรือที่บอนไซบูมก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวครีมปากนกแก้วนะครับซึ่งการเก็บเนี่ยจะเก็บได้ลึกกว่าตัวครึ่งถ้วยนะครับก็ต้องค่อยๆไล่เก็บไปนะฮะการใช้ครีมพวกนี้นะครับเก็บทีละนิดนะครับค่อยๆไล่เก็บทีละนิดนะครับอย่าไปเก็บทีเดียวเยอะๆกว้างๆหรือเก็บทีเดียวที่เกินกำลังพวกนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือของญี่ปุ่นก็จะทำให้หมุดเสื่อมนะครับแล้วก็อาจเกิดความเสียหายได้ในกรณีที่เจอไม้เนื้อแข็งมากๆนะครับดังนั้นเราค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับลักษณะการเก็บของครีมปากนกแก้วกับครึ่งถ้วยจะต่างกันนะครับปากนกแก้วเนี่ยก็คือเก็บด้วยการคว่ำหน้าลงนะครับเข้าหาเนื้อแผลนะครับส่วนครีมครึ่งถ้วยนั้นเก็บจากด้านข้างนะครับเก็บจากด้านข้างซึ่งในบางครั้งเนี่ยถ้าเก็บไม่ได้เราก็จะใช้ครีมปากนกแก้วช่วยแทนนะครับซึ่งเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยนะฮะก็มีลักษณะพิเศษของเขานะครับที่ใช้งานให้ถูกประเภทถูกวิธีนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะตั้งยอดต้นนี้นะครับให้เป็นต้นเดิมเนี่ยทำเป็นกิ่งไว้นะฮะก็จะดัดเพื่อทำเป็นต้นแทนนะครับผมจะดัดขึ้นตั้งยอดนะครับลวดอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ช่วยประคองได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งด้วยนะครับใช้ลวดดึงช่วยนะครับจะมองเห็นนะครับว่าเราเป็นต้นที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับเมื่อเราเลี้ยงไปบริเวณด้านล่างเนี่ยก็เหมือนต่อยอดไปนะครับได้สักประมาณครึ่งหนึ่งของบริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับเราก็จะตัดเบรกแล้วก็สร้างเหมือนเป็นทรงต้นทั่วๆไปนะครับต้นนี้ก็อาจจะสูงกว่าต้นนี้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะมองเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อเราตั้งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บแผลลงไปอีกนิดนึงนะฮะใหม่ๆอาจจะดูแปลกๆตานะครับเพราะว่าบริเวณนี้ยังใหญ่อยู่นะครับยอดเขียงยังไม่ได้นะครับเมื่อเราต่อบริเวณนี้ใหญ่ขึ้นนะครับต้นก็จะดูเป็นลำต้นที่เป็นต้นเดียวกันดูกลมกลืนมากขึ้นนะฮะการดัดนะครับก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าลวดจะคลายตัวกลับคืนเหมือนกันนะครับผมจะใช้การดึงช่วยเอานะฮะก็ใช้ลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับมาผูกไว้นะฮะแล้วก็ดึงกับต้นข้างหลังหรือกิ่งหรือที่แข็งแรงกว่านะครับต้นหรือกิ่งก็ได้นะครับก็จะเห็นต้นที่ตั้งตรงมากขึ้นนะครับการที่เรามองจากด้านหน้าไม้ก็จะเห็นต้นที่ต้นเมนชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บอีกเล็กน้อยนะครับบริเวณนี้จากเดิมที่ไม้ต้นนี้มียอดอยู่บริเวณด้านนี้นะครับซึ่งบางลำต้นนะครับผมก็ทำการตัดทิ้งไปเพื่อเปิดลำต้นหรือเปิดหน้าไม้ให้มองเห็นลำต้นเมนที่อย่างชัดเจนนะครับแล้วเก็บแผลตัดแต่งตั้งยอดใหม่อันนี้อนาคตก็จะโตขึ้นเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะถูกเบรกไปแล้วนะครับแต่ว่ากิ่งพวกนี้เราสามารถปล่อยให้ใหญ่ไปเลยโดยที่ไม่ตัดนะครับยอดนี้ก็ยังจะโตได้อีกเมื่อเราเปิดหน้าไม้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดวางกิ่งเพื่อให้เห็นลำต้นทุกต้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ต้นเมนนะครับจะต้องมองเห็นอย่างเด่นชัดอันนี้เป็นลักษณะของไม้กลุ่มกอที่จำเป็นต้อง
เห็นลำต้นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้บริเวณด้านหน้าไม้เราจะเปิดหน้าไม้ให้เห็นต้นเมนต้นอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับท้ายคลิปครับว่ากันว่าโลกมีแรงดึงดูดไม่ว่าเราจะคิดสิ่งใดโลกจะนำสิ่งนั้นมาให้เราเช่นทุกท่านรักบอนไซชอบบอนไซก็จะหาเรื่องบอนไซหรือดูคลิปต่างๆหรือทำอะไรเกี่ยวกับบอนไซสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับบอนไซก็จะดึงดูดมาสู่ท่านเช่นท่านชอบบอนไซคลิปนี้ก็จะมาสู่ท่านเพราะเป็นเรื่องบอนไซเช่นกันครับแค่เราคิดในสิ่งที่ดีๆความรู้สึกดีๆก็เกิดขึ้นที่ตัวเราแล้วครับแล้วโลกจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้เราขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับพบกับ Bonsai Station วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station เรามาดูต้นมะขามกลุ่มกอกันนะครับซึ่งต้นนี้ผมได้มาน่าจะประมาณ3 ปีเศษนะครับเป็นโครงสร้างที่ขึ้นเป็นกลุ่มกอแล้วก็ลำต้นเนี่ยเบียดกันซึ่งโครงสร้างต้นนี้ตั้งแต่ผมเล่นบอนไซมายังไม่ค่อยเจอโครงสร้างแบบนี้นะครับส่วนขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับโครงสร้างของต้นนี้นะครับเป็นต้นกลุ่มกอนะครับที่ขึ้นลำต้นมาหลายลำต้นและเบียดกันขึ้นมาเลยนะฮะมีลำต้นจะแยกออกจากกันชัดเจนนะครับแล้วก็ผมได้ดัดบางต้นนะฮะตอนที่ทำใหม่ๆนะฮะมีต้นเมนนะครับเป็นต้นที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับแล้วก็หลักการทำเนี่ยก็เหมือนไม้กลุ่มกอทั่วๆไปนะครับต้นนี้นะฮะผมเลี้ยงไปเนี่ยปรากฏว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแตกยอดอ่อนนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยไม่ค่อยโตแล้วนะฮะผมจะทำการเปลี่ยนดินเพราะวัสดุปลูกเนี่ยเริ่มหมดสภาพนะครับถ้าจะถามว่าผมเปลี่ยนดินอย่างไรนะครับคือต้นไม้ที่สวนเนี่ยจะมีอยู่หลายต้นบางครั้งผมจำไม่ได้นะครับว่าเปลี่ยนไว้เมื่อไหร่หรือประมาณเมื่อไหร่นะครับผมก็จะดูต้นไม้เนี่ยไม่ค่อยเจริญเติบโตแล้วไม่ค่อยแทงยอดอ่อนแล้วรดน้ำตามปกติให้ปุ๋ยแล้วอะไรไม่ค่อยกินนะครับไม่มีกิ่งที่พุ่งออกมานะฮะผมก็จะทำการเปลี่ยนดินเพราะว่าวัสดุปลูกเริ่มหมดสารอาหารนะครับคือวัสดุปลูกทุกชนิดนะครับเมื่อเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับหรือปลูกไปตามระยะเวลาเนี่ยวัสดุปลูกเขาจะหมดสภาพนะครับถ้าเป็นพวกดินหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะขาดสารอาหารนะครับแล้วก็ดินอาจจะแน่นนะฮะรากฝอยเต็มกระถางนะครับเขาก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตผมก็จะทำการเปลี่ยนดินนะครับโดยทั่วๆไปไม้ไซส์ประมาณนี้ก็สักประมาณ2 ปีก็เปลี่ยนดินครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะครับหมดสภาพแล้วการที่เราจะดูว่าวัสดุปลูกหมดสภาพหรือไม่นะครับก็อย่างแรกนะครับดินค่อนข้างแน่นครับอย่างที่2รากฝอยเต็มกระถางนะครับหรือเราลดน้ำแล้วน้ำไม่ไหลผ่านเราก็จะทำการเปลี่ยนดินนะครับอันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนดินด้วยแต่จะทำในตอนต่อไปนะครับตอนนี้เรามาทำเรื่องเข้าลวดตัดแต่งกิ่งก่อนซึ่งมะขามนะครับเป็นไม้ที่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นไม้ที่มีความอดทนสูงนะครับเราสามารถริดใบเข้าลวดทำทันทีแล้วก็เปลี่ยนดินได้เลยนะครับซึ่งไม้บางอย่างเนี่ยต้องค่อยๆทำทีละตอนนะครับจะเปลี่ยนดินก็เปลี่ยนดินจะตัดแต่งก็ตัดแต่งไปนะครับส่วนมะขามเนี่ยเราทำได้ตลอดนะครับว่าเปลี่ยนดินด้วยแล้วก็ตัดแต่งไปด้วยในคราวเดียวกันได้เลยนะครับตอนแรกก็ต้องเก็บใบออกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเข้าลวดและใบเขาแก่แล้วนะฮะใบต้นนี้แก่แล้วก็เอาออกต้องเก็บใบก่อนนะครับเราจะเห็นโครงสร้างชัดเจนเข้าลวดได้ง่ายดายขึ้นนะครับหลังจากที่เราริดใบไปหมดแล้วนะครับผมก็แกะลวดที่เข้าไว้บางส่วนออกไปด้วยนะครับแล้วก็ลวดที่เราเข้าไว้เนี่ยมันจะเป็นรอยอมนะครับเนื้อลวดเนี่ยมากินที่เปลือกไม้นะครับเปลือกไม้จะค่อยๆอมไปที่เนื้อลวดนะครับเราก็แกะออกนะครับแผลพวกนี้นะครับสักประมาณ 4-5 เดือนแผลเขาก็จะค่อยๆหายไปนะครับแผลที่เป็นรอยพวกนี้นะครับเนื้อของไม้เขาจะปรับตัวเองตามธรรมชาตินะครับถ้ากิ่งอยู่ตัวแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าลวดอีกนะครับถ้า
กิ่งยังไม่อยู่ตัวหรือต้องการดัดเพิ่มเติมเราก็เข้าลวดได้อีกครั้งหนึ่งการเข้าลวดนะครับเราจะทำจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็จะไม่ทับตาเดิมหมายความว่าเดิมเนี่ยลวดเขาจะวนมาทางนี้นะครับวนมาทางขวาครั้งใหม่ที่เราทำเนี่ยลวดเราจะต้องวนไปอีกทางหนึ่งซึ่งจะไม่ทับตาเดิมแล้วก็จะย้อนสอนตาเดิมนะครับเดิมหันมาลวดมาทางนี้นะครับครั้งใหม่เราจะย้อนกลับไปอีกทางหนึ่งนะจะมองเห็นชัดๆก็คือแบบนี้นะครับคนละทางกันนะฮะแล้วไม่ทับตาไม้อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตาที่เราจะสร้างรายละเอียดต่อไปนะครับกิ่งนี้นะครับผมจำเป็นต้องเลี้ยงให้ใหญ่กว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะครับคือการทำไม้นะครับต้องดูโครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักด้วยต้นนี้เป็นต้นที่ลำต้นไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นกิ่งเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะครับเราก็จะเบรกก่อนที่กิ่งได้ขนาดนะฮะซึ่งผมทำไม้ปัจจุบันนี้นะครับผมจะเลี้ยงกิ่งไม่ใหญ่มากนะครับผมใช้คำว่าไม่ใหญ่มากก็คือถ้าสมมุติกิ่งนี้ใหญ่เกินไปเนี่ยหรือกิ่งใหญ่เท่าลำต้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยจะดูไม่สวยนะครับแล้วก็ลำต้นจะดูเล็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างกิ่งเล็กๆต้นไม้จะดูใหญ่นะครับในกรณีของมะขามเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับกิ่งเขาจะเมื่อเราเบรกกิ่งไปแล้วกิ่งเขาจะไม่ค่อยโตแล้ววิธีที่จะทำให้โตได้อีกก็คือรัดให้แน่นนะครับแต่อันเนี้ยเราจะสามารถเลี้ยงให้โตได้อีกส่วนกิ่งด้านบนนะครับกิ่งด้านบนใหญ่ได้ที่เราต้องการแล้วนะครับผมจะไม่สร้างใหญ่มากนะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราก็จะทำการเบรกกิ่งซึ่งมะขามเนี่ยนะครับกิ่งเขาจะธรรมชาติของเขาเนี่ยบางกิ่งเนี่ยเขาจะเลี้ยวสวยมาธรรมชาติเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องทดข้อต่อข้อนะครับดูตามความเหมาะสมของต้นนะครับนี้มีตานะครับเราก็อนาคตตาเขาก็จะพุ่งออกมาทางด้านล่างนะครับมีตาอยู่ด้านล่างครับอนาคตตาเขาจะออกมาแบบนี้ครับกิ่งเขาก็จะเรียวขึ้นนะฮะนี้ก็จำเป็นต้องเบรกหลายกิ่งเลยนะครับแล้วก็สร้างรายละเอียดใหม่ซึ่งกิ่งด้านบนเนี่ยผมจะไม่เลี้ยงใหญ่มากนะครับไม้กิ่งด้านล่างจะจำเป็นต้องใหญ่เพราะว่าเป็นธรรมชาติแล้วเป็นกิ่งที่เกิดมาก่อนเขาจำเป็นต้องมีความใหญ่นะครับเมื่อเราสร้างเป็นบอนไซเนี่ยมันเกิดมาไล่ๆกันพร้อมๆกันนะครับเราจำเป็นต้องบังคับกิ่งด้วยการตัดทดนะฮะการตัดทดก็คือเมื่อไม้ใหญ่ได้เราต้องการเราก็ตัดทดพอเราตัดทดแล้วเขาจะแตกรายละเอียดด้านในให้นะครับถ้าเราไม่ตัดทดปล่อยออกมาส่วนมากกิ่งเขาจะมาแตกตรงปลายรายละเอียดนะฮะด้านในจะไม่ค่อยแตกเขาจะมาแตกต่อเมื่อเราตัดทดเข้าไปตัดทดตรงไหนเขาก็จะแตกตามที่เราต้องการครับผมก็จะต้องทำการไล่เข้าลวดแบบนี้ไปทั้งต้นนะครับแล้ววิธีการวางตำแหน่งกิ่งของไม้กลุ่มกรนะครับผมก็จะวางกิ่งเนี่ยให้อยู่คนละระดับกันจะสังเกตเห็นนะครับว่ากิ่งเนี่ยผมวางไว้คนละระดับกันหมดเลยนะฮะถ้ามองมาจากด้านหน้าเนี่ยจะมองเห็นกิ่งน้อยกิ่งนะครับที่จะอยู่ในระดับเดียวกันเพราะว่าจำนวนกิ่งเขาเยอะแต่ถ้าเป็นไปได้พยายามวางให้อยู่คนละระดับกันนะครับแล้วก็เขาจะต้องมีต้นเมนนี่อยู่ตรงกลางพอดีนะฮะต้นเมนคือต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ใหญ่สุดสูงสุดนะครับกิ่งทุกกิ่งที่เป็นต้นลูกนะครับจะต้องหนีออกจากต้นแม่ทั้งหมดจะสังเกตเห็นได้ว่ากิ่งที่อยู่ด้านในที่ทิ่มเข้ามาหาต้นแม่นะครับผมจะตัดทิ้งหมดกิ่งทุกกิ่งก็จะกระจายออกมานอกต้นหมดนะฮะไม้เขาก็จะได้พุ่มครับอันนี้เป็นวิธีการวางตำแหน่งกิ่งง่ายๆของไม้กลุ่มกรนะครับเพราะว่าไม้มันมีหลายลำต้นหลายกิ่งนะครับวิธีการเลือกเราก็เลือกแบบง่ายๆครับคือกิ่งอยู่คนละระดับกิ่งพุ่งออกจากลำต้นทั้งหมดจะไม่มีต้นไหนพุ่งเข้าหาต้นแม่เลยแต่กิ่งของต้นแม่นะครับสามารถกระจายไปได้รอบต้นนะครับอันนี้เป็นวิธีการวางกิ่งนะครับส่วนกิ่งที่อยู่ด้านบนของต้นแม่นะครับยังมีอิทธิพลอยู่กิ่งของต้นลูกเนี่ยก็จะไม่มียอดก็จะหรือมียอดก็จะโชยหนีออกมาจากอิทธิพลของต้นบนนะครับเขาจะโชยออกมาธรรมชาติของเขาเองเลยนะครับกิ่งเขาจะโชยออกมาอันนี้ก็จะเป็นยอดไม้ที่หนีออกมาจากกิ่งใหญ่ของต้นแม่นี่นะครับผมเข้าลวดเอาไว้นะครับเพื่อต่อยอดทำให้ต้นเมนสูงนะครับลวดโต
โตขึ้นเลยนะครับโตขึ้นได้ลำต้นที่ชัดเจนแล้วนะครับผมก็จะทำการเบรกแล้วนะครับเบรกยอดนะครับเบรกยอดของต้นไม้นะครับตั้งยอดใหม่นะฮะตั้งยอดนี้นะครับเบรกยอดนี้นะฮะเบรกเพื่อจะตั้งยอดนี้อนาคตเขาก็จะมีกิ่งด้านนี้ออกมานะฮะมีตาไม้อยู่ครับเวลาเราตั้งยอดขึ้นไปบริเวณตาไม้ที่อยู่ด้านกิ่งที่ตั้งยอดเนี่ยอนาคตก็จะเป็นกิ่งอีกเหมือนกันนะครับตาไม้เราสามารถเข้าลวดบิดตำแหน่งได้นะครับให้กิ่งไปทิศทางไหนช่องว่างนะครับไปช่องว่างของบริเวณนี้ไม่มีช่องเป็นช่องว่างจะอยู่บริเวณกลางของ2กิ่งนี้เราก็พยายามดัดให้ตาไม้ออกมาตรงนี้นะครับกิ่งเขาก็จะไม่ทับกันเดี๋ยวผมจะทำการเบรกยอดเลยนะครับเมื่อเราตัดทดยอดไปแล้วนะครับเราก็จะใช้กิ่งนี้ตั้งยอดต่อไปนะครับการตั้งยอดต่อไปเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับว่าเราจะกำหนดตาไม้ของต้นเนี่ยสามารถกำหนดได้โดยการเข้าลวดนะครับแล้วก็บิดตาไม้การบิดตาไม้ก็อยู่ที่เราเข้าลวดนะครับอยู่ทางด้านใดนะครับลวดหมุนไปทางใดนะครับถ้าเราต้องการอันนี้ตาไม้นะครับตอนนี้ตาไม้เนี่ยถ้าเราตั้งขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ช่องว่างที่พอดีเลยนะฮะอยู่ช่องว่างตรงนี้พุ่มไม้ก็จะได้ตรงนี้นะครับเป็นที่เราต้องการเข้าลวดถ้าเราต้องการดัดตาไม้นะครับถ้าเราเข้าวนทางด้านขวาแล้วเราเข้าลวดแน่นๆบิดไปตาไม้จะไปทางขวาถ้าเราเข้าทางซ้ายบิดไปตาไม้ก็จะไปทางซ้ายนะครับอันนี้เป็นการกำหนดตาไม้ตอนที่เราตั้งยอดไม้เลยนะฮะตาไม้อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการให้ตาไปทางด้านหลังเราก็จะบิดลวดให้มันเข้าไปอีกนะครับตาไม้ก็จะไปทางด้านหลังครับถ้าเราต้องการมาทางด้านหน้าต้องเข้าลวดอีกทางหนึ่งมาอีกทิศทางหนึ่งเพื่อบิดตาไม้นะครับบิดด้วยการบิดลวดตาไม้ก็จะขยับไปนะครับในทิศทางที่เราต้องการอันนี้ผมก็จะตั้งอนาคตก็จะเป็นยอดไม้ครั้งต่อไปนะครับจะเผื่อไว้นิดหน่อยนะเพราะอีกหน่อยมันต้องสูงอีกเราก็ใช้อันนี้ต่อนะครับต้นนี้ยอดก็จะอยู่แค่นี้เองเบรกครั้งต่อไปก็คือเลี้ยงบริเวณยอดอันนี้ให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับได้ครึ่งหนึ่งของด้านล่างเราก็จะทำการเบรกในครั้งต่อไปคราวนี้ก็อยู่ที่เวลานะฮะอันนี้ความโค้งมากโค้งน้อยเนี่ยอยู่ที่ต้นนะครับต้นเนี่ยต้นค่อนข้างตรงมีเอี้ยวเล็กน้อยนะครับยอดผมก็จะตั้งค่อนข้างตรงจะไม่โค้งมากถ้าโค้งมากเราก็ดัดให้โค้งมากตามโครงสร้างของลำต้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะการวางยอดนะครับว่าเราจะต้องดัดให้งอโค้งงอแค่ไหนนะครับถ้าลำต้นโค้งมากเราก็ดัดข้างบนโค้งมากตามไปได้ลำต้นค่อนข้างตรงโค้งน้อยเราก็จะดัดให้โค้งน้อยลงครับเมื่อกิ่งนี้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับยอดนี้ได้ครึ่งหนึ่งเราก็ทำการเบรกก็จะประมาณถ้าแบ่งตรงยอดด้านบนที่เราต่อมา2ส่วนเราก็แบ่ง2ส่วนนี้สักครึ่งหนึ่งนะครับอนาคตก็ยอดอยู่ประมาณนี้นะฮะ2ส่วนของตรงนี้นะครับของด้านล่างก็ประมาณครึ่งหนึ่งยอดต่อไปก็จะเป็นยอดนี้นะครับยอดนี้ก็จะเป็นยอดที่จบแล้วล่ะครับก็ต่อเฉียงอีกครั้งหนึ่งก็จะจบประมาณนี้นะครับยอดก็จะไม่ยืดอันนี้เป็นสัดส่วนของต้นไม้นะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะเข้าลวดใหม่ทั้งต้นนะครับแล้วก็กิ่งไหนที่มันใหญ่เราก็จะตัดทดการตัดทดนะครับเมื่อเราเลี้ยงมานะครับถ้าเราเลี้ยงแบบนี้ไปเลยมันก็ได้พุ่มเลยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าบริเวณกิ่งบริเวณนี้มันจะไม่ค่อยเรียวแล้วนะครับการสร้างต้นไม้นะครับโคนจะต้องใหญ่และปลายต้องเรียวเพราะฉะนั้นเมื่อมันใหญ่เกินไปนะครับเราก็จะทำการอันนี้เขาเรียกการเบรกกิ่งนะครับก็จะเห็นว่ากิ่งอันนี้เริ่มเรียวขึ้นอนาคตเขาจะมีรายละเอียดออกมาเราก็เลี้ยงตานี้ออกมาเป็นรายละเอียดในครั้งต่อไปนะครับและกิ่งปลายก็จะเรียวแล้วเรียวสุดเราก็จะเรียวประมาณแค่นี้แล้วนะครับก็อยู่แล้วอ
อนาคตเขาก็จะแตกรายละเอียดมาเราก็อาจจะเลี้ยงรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับกิ่งพวกนี้ก็จะดูเรียวสวยออกมานะฮะเหมือนกันนะครับอันนี้กิ่งอันนี้มันจะยาวเท่ากันนะครับซึ่งเราย่อส่วนต้นไม้นะครับเราก็จำเป็นต้องทำการเบรกกิ่งนะฮะตรงนี้มีตานะตรงปลายนิ้วชี้ผมนะฮะมีตาเมื่อเราเบรกกิ่งพวกนี้ออกไปนะครับเบรกกิ่งพวกนี้ออกไปเขาก็จะแตกตามาให้เราอีกนะครับแตกตาด้านนี้มาให้แตกตาเราก็มาเลี้ยงเขาก็จะได้รายละเอียดของเขาเองนะครับไม่ต้องกลัวว่าพุ่มไม้จะเล็กนะครับมันอนาคตเราเลี้ยงรายละเอียดออกมากิ่งเขาก็จะได้พุ่มของเขาเองนะครับพุ่มก็จะใหญ่ขึ้นเองนะครับตอนนี้มันยังไม่มีกิ่งนะครับก็จะดูเหมือนไม้ล้นๆแต่ถ้าสังเกตพุ่มเนี่ยพุ่มนี้จะใหญ่มากนะครับในอนาคตเราก็จะมีรายละเอียดออกมาอีกพุ่มนี้แน่นก็จะได้รายละเอียดเลยหลังจากนี้ผมก็จะเข้าลวดไว้นะครับแล้วก็รอกิ่งพวกนี้ช่วงสร้างรายละเอียดนี้จะเป็นช่วงที่งานเยอะนิดนึงนะครับต้องดูแลบ่อยหน่อยนึงนะครับเพราะว่าถ้าช่วงนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยบางครั้งกิ่งจะเสียกิ่งบวมแล้วก็ต้องมาตัดทิ้งเลี้ยงใหม่อีกนะฮะช่วงนี้ผมเข้าลวดนะครับบางกิ่งผมก็ตัดทดเพื่อให้เขามีกิ่งที่เรียวแล้วแตกรายละเอียดออกมาใหม่นะครับเมื่อเราตัดปลายกิ่งนะครับของไม้ทุกชนิดนะครับเขาก็จะแตกด้านในให้เราให้รายละเอียดที่มากขึ้นครับอันนี้ใช้ได้กับพันไม้ทุกชนิดนะครับต้นนี้ได้พุ่มได้ทรงแล้วเหลือสร้างรายละเอียดกิ่งนี้อันนี้ผมยังต้องปล่อยให้โตต่อไปนะครับก็ยังไม่ทำการตัดนะครับจะเลี้ยงชุดตรงนี้อีก1ชุดนะครับให้กิ่งใหญ่พอสมควรกว่านี้นะครับก็เลยต้องเลี้ยงปล่อยให้ยาวก่อนยังไม่ตัดนะครับจะเห็นได้ว่าการทำนะฮะผมจะวางกิ่งนะครับอยู่ในคนละระดับกันทั้งหมดนะครับถ้าเป็นไปได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับเนื่องด้วยต้นของเขาเนี่ยกิ่งเยอะมากนะครับก็บางกิ่งอาจจะอยู่ในระดับเดียวกันได้นะครับต้องอยู่ที่ลักษณะของโครงสร้างของต้นไม้นะครับแต่พยายามหลีกเลี่ยงนะฮะถ้าเห็นได้ชัดนะครับมันจะอยู่กันคนระดับอย่างชัดเจนนะครับในกลุ่มชุดเดียวกันนะครับส่วนความกว้างของพุ่มนะฮะก็ดูตามความเหมาะสมอันนี้ผมใช้คำว่าจินตนาการของผู้สร้างแล้วกันนะครับว่าเราต้องการให้พุ่มกว้างใหญ่สูงยาวแค่ไหนนะครับอันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมของต้นนะครับแล้วพุ่มกิ่งทุกกิ่งนะครับก็จะพุ่งออกมานอกลำต้นทั้งหมดนะครับต้นเล็กจะไม่พุ่งเข้าหาต้นใหญ่นะครับกิ่งจะไม่พุ่งเข้าหาต้นใหญ่อันนี้มันเป็นหลักของธรรมชาตินะครับแล้วการที่กิ่งเนี่ยอยู่คนละระดับกันเนี่ยแสงแดดเขาจะเข้าได้นะครับแสงแดดเขาจะเข้าถึงถ้ากิ่งอยู่เกยกันอยู่ในชั้นเดียวกันเกยกันขนานกันแบบนี้แสงแดดไม่ถึงข้างล่างตรงนี้บริเวณกิ่งด้านล่างเนี่ยที่แสงแดดไม่ถึงเขาก็จะทิ้งกิ่งนะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติจริงๆนะครับเราสร้างบอนไซเราใช้หลักการของธรรมชาติมาใช้ด้วยนะครับส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้เป็นกิ่งที่ถูกทิ้งออกไปนะฮะอนาคตก็อาจจะแกะซากหรือจะเก็บออกไปก็ได้นะครับทำได้2อย่างนะหรือจะเกลาเป็นซากก็ได้นะครับบริเวณหัวเขียงพวกนี้ก็ต้องมาเก็บแผลอีกนะครับให้เรียวสวยลงไปนะครับหรือจะทำเป็นซากก็ได้นะครับซึ่งมะขามทำซากได้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งในโคนต้นนะครับจะเห็นสันรากชุดนี้นะครับผมว่าผมจะเก็บรากชุดนี้ออกนะครับเพื่อให้เห็นสันรากที่ชัดเจนขึ้นนะครับต้นนี้ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะฮะเป็นต้นที่มีกรณีศึกษาหลายเรื่องนะครับต้องลองคุยดูโคนนะฮะซึ่งสันรากด้านล่างมีอยู่นะครับเราอาจจะไม่ใช้ตัวนี้นะฮะแล้วก็เอียงต้นหรืออะไรมีความคืบหน้าอย่างไรในเกี่ยวกับต้นนี้นะฮะหรือที่ผมจะทำขึ้นมาใหม่นะครับก็จะทำคลิปให้ดูนะครับซึ่งต้นไม้1ต้นนะครับมันให้บทเรียนเราได้หลายอย่างนะครับเราสามารถเรียนรู้กับเขาได้หลายอย่างหลายเรื่องนะครับท้ายคลิปครับเมื่อผมอายุมากขึ้นนะครับสิ่งที่ผมเข้าใจมากที่สุดก็คือสุขภาพสำคัญที่สุดครับ
ถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถทำภารกิจได้ คุณสามารถออกไปทำงานได้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่ถ้าคุณป่วยหรือคุณเจ็บไข้นะครับ เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นภาระผู้อื่น ไม่สามารถทำงานประกอบกิจการได้ตามปกติได้ มันจะทำให้สุขภาพจิตของเราเสียไปด้วยนะครับสุขภาพสำคัญที่สุดครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศใดช่วงใดของชีวิตนะครับสุขภาพสำคัญที่สุดครับเพราะเราไม่สามารถจ้างคนมาป่วยแทนเราได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันเรามาติดตามต้นมะขามต้นนี้กันอีกสักหน่อยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำกิ่งทำวางตำแหน่งกิ่งทำรายละเอียดกิ่งไปนะครับแล้วช่วงที่ทำเนี่ยนะครับปรากฏว่าผมลองคุยโคนดูได้เห็นสันรากด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับว่าเราจะทำอะไรกับต้นนี้ได้อีกครับลองคุยดูโคนนะครับปรากฏว่ามีสันรากนะฮะมีสันรากอยู่อีกชั้นหนึ่งซึ่งเดิมเนี่ยตอนที่ได้มาเนี่ยตุ้มอยู่ประมาณแค่นี้นะครับจะเห็นแนวเส้นเดิมครับผมก็คุยลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็เห็นสันรากชุดหนึ่งพอลองคุยลงต่ำอีกนะฮะเห็นสันรากด้านล่างอีกชุดหนึ่งนะครับจะใช้สันรากชุดด้านล่างนี่เป็นโคนต้นก็ยังได้นะครับลองคุยดูปรากฏว่าเห็นสันรากเขาเพิ่มขึ้นนะครับมีรากอีกชั้นหนึ่งนะฮะดินเดิมค่อนข้างแข็งนะครับนี้เป็นดินเดิมเลยนะฮะจะเห็นสันรากชุดด้านล่างนะครับถ้าเราจะใช้สันรากชุดด้านล่างเป็นฐานรากต่อไปก็อาจจะต้องเอียงลำต้นหรือเปลี่ยนระดับนะครับเดี๋ยวผมจะลองคุยดูก่อนนะครับว่าสันรากเขามีอยู่แค่ไหนนะครับสันรากชุดนี้นะครับอยู่ชุดเดียวกันนะครับอันนี้น่าจะจมดินอยู่มากนะครับและชุดนี้ก็เป็นรากที่แตกออกมาใหม่นะครับตั้งแต่ตอนที่เขาจมดินอันนี้เป็นโครงสร้างที่ขุดจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีรากได้หลายชั้นนะครับในกรณีที่ดินกลบถูกดินกลบไว้นานๆเขาจะมีรากชั้นบนขึ้นมานะครับอันนี้ลองคุยดูแล้วปรากฏว่าสันรากมีอยู่นะครับพอคุยดูนะครับจะเห็นสันรากชุดนี้นะครับน่าจะเป็นสันรากชุดเดียวกันตั้งแต่เริ่มนะชุดนี้เป็นรากที่เกิดขึ้นมาใหม่ตอนที่ถูกดินกลบนะครับก็ผมจะปรับต้นนะครับปรับต้นเอ็นให้ด้านนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้สันรากเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็เก็บชุดนี้ออกผมใช้ไม้ลองปรับดูนะครับอันนี้วิธีการก็คือผมปล่อยให้ตุ้มไม้ในแห้งก่อนนะครับแล้วก็ดินเนี่ยจะได้เกาะตัวกันครับแล้วก็ใช้ไม้พวกนี้ปรับฐานรากคราวนี้พอเราปรับฐานรากดูนะครับเราจะเห็นว่าฐานทางด้านนี้สูงขึ้นอนาคตนะครับเราก็จะใช้ชุดนี้นะฮะฐานรากชุดนี้เป็นฐานรากไม้นะครับอันนี้เป็นการปรับระดับฐานของต้นไม้นะครับว่าเราจะใช้ระดับไหนนะครับมีด้านนี้จะดูต่ำไปนิดนึงพอเราปรับระดับฐานได้แล้วนะครับค่อยมาปรับทรงทีหลังนะครับเพราะว่ากิ่งก็จะองศาของกิ่งก็จะเพี้ยนไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปรับทีหลังได้ครับอันนี้จะลองดูที่ฐานรากก่อน พ
นะครับจะเห็นว่าฐานรากอันนี้สูงขึ้นมาแล้วนะครับจากเมื่อกี้จมดินอยู่นะครับสูงขึ้นมาประมาณ2 นิ้วนะฮะ2 นิ้วอนาคตเราก็จะใช้อันนี้เป็นฐานแทนนะครับส่วนบริเวณที่เป็นดินพวกนี้เราก็จะคุ้ยออกไปปรับฐานรากใหม่นะครับอันนี้ทำได้นะครับเพราะว่ารากฝอยเขาเยอะแล้วนะฮะรากที่ไม่ต้องการเราออกบริเวณนี้ก็เอาออกเช่นกันนะครับแต่คงได้แค่ตัดนะครับตรงนี้ต้องใช้หินเจียหรือใช้สิวเก็บซากเอาเก็บบริเวณนี้เอานะครับก็จะเห็นฐานรากที่ดูอิ่มขึ้นนะครับจากเดิมนะครับที่เมื่อสักครู่รากพวกนี้มันจะดูเขย่งกันไปนะครับเราก็จะใช้ระดับนี้เป็นฐานรากพื้นใหม่นะครับบริเวณนี้ก็มีสันรากเช่นกันนะครับรากเล็กๆพวกนี้ผมจะไม่เอาไว้นะครับเพราะดูไม่สมส่วนกับรากใหญ่ที่มีอยู่สันรากเดิมนะครับแล้วพอเราออกจะดูเรียบร้อยขึ้นนะครับในส่วนที่เข้าไม่ถึงครีมเข้าไม่ถึงอาจจะต้องใช้สิวหรือตัวเจียซากนะครับช่วยนะฮะอันนี้ทำคร่าวๆก่อนครับจะเห็นสันรากชัดเจนขึ้นนะครับมีเส้นนี้ไขว้นะครับเส้นนี้ไขว้เดี๋ยวเราต้องหาวิธีที่จะดึงรากกลับมาได้นะครับด้วยการใช้คล้ายๆใช้วิธีคล้ายๆการพับต้นนะครับที่ผมลองทำดูแล้วก็ได้ผลดีนะครับซึ่งได้เทคนิคนี้มาจากที่ผมไปดูต้นไม้ที่มาเลเซียนะครับเขาจะใช้เลื่อยบากเข้าไปนะครับเป็นคล้ายๆตัว V ตัว X นะครับแล้วก็เขาใช้นมต้นนมกิ่งนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูในวิธีการดึงรากนะครับซึ่งวิธีนี้ผมเคยใช้กับต้นโมกนะครับโมกหนูลานะฮะก็ได้ผลดีนะฮะแล้วสามารถโยกรากของมันเนี่ยกลับมาได้เป็นนิ้วเลยนะฮะถ้าได้ผลก็จะทำให้บริเวณช่วงนี้รากก็จะกลับมาได้ประมาณนี้นะครับและก็จะเห็นสันรากเส้นนี้ชัดเจนขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่ได้ผลก็บริเวณนี้เมื่อมันไม่มีรากตรงนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีสันรากด้วยกันทั้งคู่นะครับหรืออนาคตอาจใช้วิธีนำต้นใหม่มาทาบครับแล้วสร้างรากใหม่ขึ้นมาซึ่งต้นนี้สามารถทำได้หลายอย่างนะครับตอนแรกที่ได้มานั้นผมไม่ได้ล้างรากนะฮะต้นนี้ไม่ได้คุยดูรากจนลึกนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ขุดมาแล้วผมไปเจอโครงสร้างตอนที่มันเริ่มแตกใบอ่อนแล้วจะมาคุยดูรากดูอะไรเนี่ยมันจะเป็นการเสี่ยงเกินไปสำหรับต้นมะขามนะครับเพราะว่าขุดให้รอดก็ยากแล้วนะครับตอนนั้นต้องการให้รอดก่อนตอนนี้ไม้แข็งแรงดีแล้วนะครับเราสามารถทำได้ครับการทำต้นไม้ทุกครั้งที่จะทำเกี่ยวกับระบบรากของเขาต้นไม้ต้องอยู่ในสภาพที่แข็งแรงต้นนี้รากฝอยเยอะนะครับบริเวณนี้รากฝอยหมดเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าห่วงในเรื่องการทำรากครับผมบากรากตรงนี้ให้เป็นรูปตัว V นะครับซึ่งผมเคยทำกับโมกหนูลานะครับปรากฏว่ารากเนี่ยเส้นนี้สามารถกลับมาได้เป็นนิ้วเลยนะฮะแต่กับมะขามเนี่ยยังไม่เคยลองนะครับจะลองดูนะครับซึ่งลองมือจับดูแล้วเนี่ย
มะขามรากแข็งกว่าโมกเยอะเลยครับแข็งมากนะครับแข็งกว่าโมกเยอะเลยโมกทำง่ายกว่าเยอะเลยนะครับนี่เป็นการทดลองทำกับมะขามต้นแรกเลยนะฮะได้เหมือนกันนะครับกลับมาเหมือนกันนะฮะกลับมาได้เป็นนิ้วเหมือนกันนะครับเราก็จะให้ดัดมาเพื่อให้ตรงเนี้ยเนื้อชนกันนะครับแล้วก็ทายาไว้อนาคตเขาก็จะเนื้อติดกันนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างแข็งทีเดียวแข็งมากถ้าเป็นโมกง่ายกว่านะครับเป็นโมกง่ายกว่าเยอะครับเมื่อเราทำได้แล้วนะครับก็จะใช้ลวดดึงเอาไว้นะครับดึงให้เนื้อนิชิดไว้นะครับอันนี้ยังไม่ค่อยชิดเท่าไหร่ผมใช้ลวดเบอร์4นะครับใหญ่หน่อยผูกกับสันรากต้นใหญ่ซึ่งเป็นฐานที่มั่นคงนะครับไว้เพื่อดึงรากเส้นเล็กนะครับต้องหาที่มั่นคงหน่อยนะฮะนี้ก็ดึงมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับจะเห็นว่าจากเดิมนะครับที่องศาเขาจะพาดมาประมาณทับเส้นนี้เลยนะครับเราก็ดึงกลับมาได้ประมาณถ้าจากปลายเลยเนี่ยได้ประมาณ2นิ้วเลยนะครับแล้วเราจะค่อยๆทำไปอีกนะครับแล้วก็อนาคตเราตัดใช้แค่นี้เองนะครับส่วนปลายเราไม่เอานะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆดัดเข้ามาอีกนะครับว่าจะได้สักประมาณแค่ไหนนะฮะอีกวิธีหนึ่งผมอาจจะตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้เขาชิดเข้ามาได้อีกนะฮะอันนี้ก็ต้องลองทำดูนะครับเป็นต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นต้นแรกที่ผมลองทำนะครับกับมะขามนะฮะแต่เชื่อว่าน่าจะได้ผลนะครับเพราะว่าเนื้อเยื่อต่างๆไม่เสียนะครับถึงจะผิดพลาดอย่างไรไปนะครับบริเวณตรงนี้ถ้าเราตัดทิ้งแล้วเราเอาดินกลบเอาไว้ตรงนี้เขาก็จะเกิดรากฝอยเราก็ดึงรากฝอยเส้นนี้ออกมาก็ได้นะครับแต่เลี้ยงใช้เวลานานหน่อยซึ่งนานนั้นไม่เป็นไรครับเพราะว่าช่วงที่เราสร้างนั้นช่วงนั้นก็ยังใช้เวลาอีกเช่นกันนะครับแล้วก็พอรากฝอยเกิดเราก็ใช้ขุยมะพร้าวหรือวัสดุปลูกกบเอาไว้รักษาความชื้นให้เยอะๆนะครับเราก็จะได้รากเส้นนี้ออกมานะฮะซึ่งตรงเนี้ยมีสันรากให้เราอยู่แล้วนะครับรากก็จะออกมาอีกแต่ตอนนี้ผมจะลองใช้วิธีนี้ดูก่อนว่าได้ผลไหมนะครับผมจะลองเอาอีกชุดหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้ลองดูนะครับมันถึงมันจะเสียหายอย่างไรเราก็ยังแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ลองทำนี่เราไม่รู้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นโมกนะครับใช้วิธีนี้ง่ายมากนะครับเพราะว่ารากโมกอ่อนกว่านี้เยอะนะครับรากโมกอ่อนกว่ามะขามเยอะเลยครับมะขามแข็งมากซึ่งวิธีนี้ผมเชื่อว่าทำได้กับไม้แทบทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะไม้เนื้ออ่อนพวกโมกโพไซไกลเพมหน้าพวกนี้ทำได้หมดนะครับอันนี้ทำได้ผลแน่ๆแต่ว่าพวกไม้เนื้อแข็งเนี่ยผมเพิ่งลองทำกับมะขามเป็นต้นแรกแผลสนิทดีแล้วนะครับก็ทายาทิ้งไว้นะฮะในอนาคตนะครับผมตัดใช้แค่นี้เองนะครับใช้ไม่เยอะนะครับใช้บริเวณปลายซึ่งไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับบริเวณนี้ก็ใช้ครีมเก็บได้ในบางส่วนนะครับก็เก็บได้เท่าที่เก็บได้นะครับแล้วก็เราก็ใช้ยาทาแผลทานะครับเก็บ
เก็บโคนนะครับเก็บให้สโลปขึ้นไปนะครับสันรากจะได้ดูผายนะฮะวิธีการทำแบบนี้นะครับในกรณีของไม้เนื้ออ่อนอย่างเช่นโมกโพไซไกหรือเพมน่านะฮะผมจะทำวิธีนี้ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับรากเขาจะอยู่และเนื้อ2ด้านเนี่ยเขาจะเดินมาชิดกันซึ่งมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับส่วนในกรณีของมะขามเนี่ยผมเพิ่งทำเป็นต้นแรกนะครับยังไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เราจะสังเกตได้ด้วยการมองดูเนี่ยเนื้อเปลือกไม้เขาจะเดินมาชิดกันแล้วก็พอเราเริ่มค่อยๆคลายเนี่ยเขาจะอยู่ตัวไม่ดีดกลับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยจะต้องใช้เวลาที่นานกว่านะครับอย่างน้อยก็ต้อง6เดือนนะครับซึ่งการทำวิธีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทำเป็นต้นแรกนะครับแล้วก็ระดับของต้นเนี่ยยังโด่งอยู่ยังสูงอยู่ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวอนาคตนะครับผมก็จะใช้วิธีบากด้านใต้อีกแล้วก็ดึงลงนะครับซึ่งถ้าทำทีเดียวเลยเนี่ยอาจจะทำให้ต้นไม้เสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆทำนะครับไม่อยากทำในครั้งเดียวกันนะครับก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะครับซึ่งวิธีการพวกนี้นะฮะมันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งจะเข้ากับท้ายคลิปนะครับเวลาเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับผมใช้ข้อคิดจากการทำบอนไซครับคือมีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปนะครับทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะครับมากน้อยแล้วแต่ขนาดของปัญหานะครับแต่ถ้าเราปัญหาเราไม่ได้รับการแก้ไขเลยเราจะไม่มีทักษะต่างๆนะครับปัญหาก็จะคาอยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นวิธีการที่ทำให้ไม้เราดูดีขึ้นนะครับเมื่อแก้ไขปัญหาได้ชีวิตเราก็จะดูดีขึ้นครับความเบาบางในจิตใจมันก็จะเบาบางขึ้นสิ่งต่างๆมันก็จะผ่อนคลายขึ้นนะครับแก้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ลงมือทำครับเชื่อว่าสักวันหนึ่งสิ่งดีๆมันต้องตามมาครับสวัสดีครับทางด้านนี้เดิมเป็นต้นนะครับเป็นต้นครับแล้วก็มาครั้งนี้ปรากฏว่าเขาผุนะฮะผุไปผมก็ทำเป็นซากไปเลยนะฮะและเดิมเลี้ยงกิ่งนี้ไว้ด้วยกิ่งนี้ผมก็จะไม่ใช้นะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันเรามาติดตามต้นมะขามกลุ่มกอต้นนี้ครับวันนี้ได้รอบที่จะมาทำอีกครั้งนึงแล้วครับส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใบของเขาเนี่ยเริ่มแก่นะครับโดยสังเกตจากใบของเขาเนี่ยเริ่มมีสีเหลืองแล้วก็เริ่มมีอายุนะฮะเราก็จะทำช่วงนี้นะครับริดใบครับในกรณีที่เราจะมาทำต้นไม้นะฮะควรทำในถ้าเราจะริดใบหมดต้นนะครับก็ควรทำในช่วงที่ใบเขาแก่นะครับถ้าเป็นไม้ใบอ่อนเป็นช่วงที่ยังไม่ควรทำต้นไม้นะครับหรือริดใบทิ้งนะฮะเข้าลวดได้ตัดแต่งได้นะครับเป็นช่วงที่ไม้เริ่มแตกใบอ่อนนะครับแต่ว่าจะมาริดใบเพื่อทำหรือเปลี่ยนดินอะไรพวกนี้ไม่เหมาะนะครับเพราะฉะนั้นการทำต้นไม้ก็ต้องดูจังหวะของใบด้วยนะครับชุดนี้ใบแก่แล้วนะครับแล้วก็บางกิ่งเนี่ยที่ผมเข้าลวดไว้ครั้งก่อนนะครับลวดเอาไม่อยู่นะลวดตกลงมานะฮะลวดเอาไม่อยู่นี่ส่วนมากจะเป็นพวกตะโกพวกมะขามมะสังพวกนี้นะครับเพราะว่าเวลาไม้เนี่ยเข้าลวดใหม่ๆเนี่ยลวดเอาอยู่นะครับแต่พอกิ่งเริ่มแก่นะครับจำนวนใบกับน้ำหนักของกิ่งเนี่ยเขาจะน้ำหนักเยอะนะฮะก็จำเป็นต้องเปลี่ยนลวดเพื่อเข้าลวดใหม่นะฮะการริดใบเข้าลวดเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมเองนะผมจะไม่ริดใบไม้บ่อยนะครับเพราะว่าการที่ริดบ่อยก็มันจะเป็นช่วงที่ทำให้ต้นไม้อ่อนแอไปด้วยนะฮะจะริดในช่วงที่เข้าลวดเพื่อทำรายละเอียดกิ่งนะฮะหรือเตรียมไม้เพื่อจะโชว์หรือประกวดนะครับนี่ผมก็จะตัดแต่งใบทั้งต้นก่อนนะฮะเพื่อเห็นโครงสร้างให้ชัดนะฮะเพราะการเข้าลวดนี่ถ้าเราต้องการให้เห็นโครงสร้างให้ชัดต้องริดใบนะครับบางครั้งไม่ต้องริดก็ได้แต่ว่ามันจะเข้าได้ในบางส่วนนะฮะหรือเห็นโครงสร้างที่ไม่ค่อยถนัดครับ
เข้าลวดจำนวนไม่เยอะนะครับเราก็ไม่ต้องในปลายกิ่งหรือในบางส่วนก็ไม่จำเป็นต้องริดใบก็ได้นะครับแต่ครั้งนี้ผมจะริดทั้งต้นนะครับหลังจากเราริดใบออกหมดทั้งต้นนะครับก็จะเห็นโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นนะครับการเข้าลวดเนี่ยมันก็จะเข้าง่ายนะครับแล้วก็จะมองเห็นรูปทรงได้ชัดเจนกว่านะครับกว่าที่มีใบนะฮะแล้วลวดที่เราเข้าเลยนะครับจะเห็นว่าอมลวดแล้วนะครับอันนี้เป็นการอมลวดนะครับคืออมลวดหมายถึงว่าเนื้อไม้นะครับกินเข้าไปในเนื้อลวดนะครับก็จะมีรอยแบบนี้นะฮะรอยพวกนี้ประมาณครึ่งปีก็จะหายไปนะครับถ้าเราต้องการเข้าลวดซ้ำนะฮะในกรณีที่กิ่งยังไม่อยู่ตัวนะครับเราก็จะเข้าลวดซ้ำย้อนสอนกลับมานะครับอย่างอันนี้เฉียงมาทางขวานะครับพอเข้าครั้งต่อไปแล้วก็จะเฉียงมาทางซ้ายนะครับลวดก็จะไขว้กันนะครับแล้วก็ไม่เข้ารอยเดิมนะถ้าเข้ารอยเดิมแผลก็จะอมเข้าไปอีกนะครับแผลก็จะไม่หายนี้ทิ้งไว้ประมาณ 5-6 เดือนแผลเขาก็จะหายไปนะครับการที่ลวดอมเนี่ยแสดงว่าต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตกิ่งโตขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม้ที่เราสร้างรายละเอียดนะครับช่วงที่เราสร้างรายละเอียดเนี่ยจะเป็นช่วงที่จำเป็นต้องดูแลค่อนข้างบ่อยหน่อยประมาณ3 เดือนนะครับผมก็ประมาณ3 เดือนผมก็จะมาดูทีนึงนะครับว่าต้นไม้เนี่ยลวดอมหรือยังนะครับอันนี้ก็ลวดอมแทบทุกกิ่งนะครับแล้วในกรณีที่มีกิ่งใหม่หรือกิ่งปลายนะครับกิ่งปลายพวกนี้ถ้าเราจะเข้าลวดอีกก็เข้าจนถึงปลายแล้วค่อยเบรกนะครับในกรณีที่กิ่งยังไม่ได้ขนาดเราอาจจะยังไม่ต้องเบรกก็ได้นะครับก็เลี้ยงปล่อยไปก่อนครับในกรณีที่กิ่งได้ขนาดแล้วก็คลายลวดออกไปได้นะครับกิ่งก็จะอยู่ตัวนะฮะอันนี้กิ่งอยู่ตัวแล้วนะครับกิ่งนี้อยู่ตัวแล้วครับก็กิ่งตรงช่วงนี้อยู่ตัวแล้วนะครับเราก็อาจจะมาเข้าลวดตรงปลายกิ่งนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเข้าตั้งแต่ตรงด้านในนะเพราะว่าอยู่ตัวแล้วนะฮะในกรณีที่ยังไม่อยู่ตัวก็เข้าใหม่เข้าลวดดัดใหม่ทั้งกิ่งนะครับนี้กิ่งอยู่ตัวแล้วนะครับก็จะดัดเฉพาะปลายกิ่งครับแล้วบางกิ่งที่อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับกิ่งนี้เดิมเนี่ยเลี้ยงไว้แค่นี้เองตอนนี้เขายาวมากขึ้นนะครับยาวมากขึ้นถ้าเป็นกิ่งเท่าที่เราต้องการแล้วเราก็สามารถเบรกได้เลยการเบรกเราก็ดูตาไม้นะครับตาไม้ในกรณีเนี้ยนี่นะฮะจะเห็นตาไม้ชัดเจนนะครับเราก็เบรกเหนือตาไม้ต้องการตรงไหนก็เบรกตรงนั้นนะครับการเบรกจะทำให้กิ่งหยุดการเจริญเติบโตนะครับและกิ่งที่แตกใหม่เนี่ยมันจะเรียวนะฮะเรียวอยู่ที่จังหวะของต้นไม้นะครับต้นเล็กต้นใหญ่นะครับว่าเราจะเว้นช่วงกี่ตานะครับอันนี้อยู่ที่ไซส์ของต้นไม้อยู่ที่กิ่งที่เขาแตกออกมายืดมากน้อยเพียงใดในกรณีที่กิ่งยืดนะครับกิ่งยืดหมายความว่าข้อตายืดยาวเกินไปนะครับอย่างช่วงนี้นะครับอันนี้จะเห็นชัดนะครับช่วงตาเนี่ยมันยืดยาวเกินไปครับเราก็ทดให้มันสั้นเข้าไปนะครับตาที่แต่งใหม่ก็จะกระชับขึ้นครับแล้วเราก็จะได้กิ่งที่เรียวขึ้นนะครับกิ่งที่มันยืดหมายความว่าช่วงปลายนะครับช่วงปลายกิ่งเนี่ยข้อตามันห่างเกินไปนะครับอันนี้ยังพอรับได้นะครับอย่างช่วงนี้นะฮะข้อตาก็จะห่างเกินไปนะครับถ้าเราเบรกแล้วก็เบรกตัดถ้าเราตัดบริเวณนี้ปลายนี้ก็จะแตกกิ่งด้านในจะแตกรายละเอียดแต่ถ้าเราปล่อยยาวๆไปนะครับด้านในจะไม่มีรายละเอียดนะเพราะฉะนั้นการเบรกหรือการทดเนี่ยก็เป็นการไม่ให้ต้นไม้หยุดการเจริญเติบโตกิ่งเขาจะไม่เติบโตแล้วเขาจะให้รายละเอียดด้านในนะครับพอให้รายละเอียดด้านในแล้วก็มีตาที่เรารอไว้ตาอยู่ตรงนี้นะครับตาด้านในก็จะแตกนะครับพอแตกเราก็สามารถทำรายละเอียดได้กระชับขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการทดกิ่งนะฮะบางคนก็เรียกทดข้อทดกิ่งแล้วแต่นะครับก็คือการตัดทดให้กิ่งใหม่เรียว
นะครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยโคนใหญ่ปลายก็ต้องเรียวกิ่งก็เหมือนกันครับกิ่งเขาก็ต้องใหญ่แล้วก็ค่อยๆเรียวเล็กไปนะครับแล้วก็จะให้รายละเอียดเราได้มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นการทำต้นไม้ที่ใช้หลักการนี้ได้เข้ากับทุกพันไม้นะฮะเพียงแต่ว่าพันไม้แต่ละอย่างเนี่ยตาไม่เหมือนกันนะฮะเป็นตาคู่ตาสลับนะครับอันนี้เป็นมะขามตาเขาจะอยู่สลับกันนะครับถ้าตาคู่หมายถึงว่าเขาแตกมาตรงบริเวณด้านนี้กับด้านนี้จะมีตาสองข้างนะฮะตาคู่ถ้าตาสลับเขาก็จะสลับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาครับอันนี้ก็เป็นการทดข้อนะครับสร้างรายละเอียดครับต้นไม้ที่ยิ่งสร้างรายละเอียดได้เยอะแสดงว่าผ่านการเลี้ยงดูมานานนะครับแล้วก็รายละเอียดตัวนี้ถ้าเราเข้าลวดนะครับเมื่อแต่งมาเข้าลวดก็หมายถึงการดูแลที่เจ้าของไม้เนี่ยดูแลต้นไม้ได้ดีนะครับที่ทำให้กิ่งไม่เสียมีการเข้าลวดมีการทดข้อนะครับจะเห็นกิ่งอันนี้เห็นชัดเลยนะครับเขาจะใหญ่แล้วก็เขาค่อยๆไล่มาเล็กนะครับอนาคตเราก็จะเบรกกิ่งเบรกกิ่งนี้นะครับตาไม้อยู่นี่นะฮะอนาคตเขาจะแตกรายละเอียดเราก็จะได้พุ่มไม้นะครับเมื่อเราได้พุ่มไม้ขนาดของพุ่มไม้เนี่ยก็ต้องรับกับต้นนะครับแล้วก็รับกับรูปทรงอันนี้เป็นกลุ่มกอนะครับการวางกิ่งก็จะแตกต่างกับไม้ทรงต้นนะครับเพราะเขาจะไม่มีกิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3นะครับซึ่งการเลือกกิ่งนะครับมีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะรวมไว้ให้นะครับในการสร้างต้นนี้นะฮะรวมคลิปไว้ให้ดูกันไปเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะสร้างเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างกิ่งสร้างอย่างไรเลือกกิ่งอย่างไรนะมีไล่มาตลอดนะเดี๋ยวผมรวมคลิปไว้ให้นะครับแล้วต้นนี้ก็ยังจำเป็นต้องมีการแต่งเก็บแผลนะฮะเก็บแผลบางส่วนซึ่งในคลิปนี้ก็จะยังไม่ได้ทำนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็ต้องเก็บแผลให้มีรอยเว้าลงไปตรงนี้จะได้เป็นกิ่งที่ดูชัดเจนขึ้นเปลือกมาอมนะครับอันนี้ต้นไม้แต่ละต้นนะครับก็ถ้าเราสร้างด้วยความพิถีพิถันนะครับมันจะมีขั้นตอนการสร้างเนี่ยหลายขั้นตอนนะครับหลายเทคนิคหลายการทำนะครับเก็บหัวเขียงครับเก็บหัวเขียงนี้เคยทำคลิปไว้ให้ดูนะครับไปลองไปย้อนดูนะฮะเดี๋ยวผมรวมคลิปไว้ให้ต้นนี้นะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาค่อยๆไล่แกะลวดที่มันอมลวดไปแล้วอันไหนที่ยังไม่อยู่ตัวผมก็จะใช้ลวดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ดัดให้อยู่ตัวอันไหนที่ยังเป็นรายละเอียดปลายที่ยังไม่ได้เข้าลวดไว้ก็จะมาเข้าลวดอีกลวดที่อมนะครับผมก็จะแกะมาก็มีรอยนะฮะอย่างที่บอกนะครับรอยก็จะหายไปในไม่ช้านะครับนี่กิ่งบางกิ่งเนี่ยที่ผมเลี้ยงออกมายาวเนี่ยผมต้องการมาตัดทดนะครับตัดทดเพื่อให้กิ่งเขาเรียวนะฮะจะสังเกตนะครับว่ากิ่งอันนี้ค่อนข้างเท่ากันครับแล้วผมจะตัดทดเราก็จะได้กิ่งชุดนี้เรียวออกมานะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับพวกนี้ตาพวกนี้ก็จะแตกนะครับอันนี้ก็ปลายกิ่งก็จะเรียวเหมือนกับทุกๆกิ่งนะฮะต้องค่อยๆไล่กิ่งไปนะครับกิ่งนี้เช่นกันนะครับตรงนี้ใหญ่ได้เท่าที่เราต้องการแล้วนะฮะอันนี้เป็นตาไม้นะครับตาไม้อยู่นี้นะครับเราตัดเหนือตานิดนึงนะครับอนาคตเขาก็จะแตกกิ่งออกมาให้นะฮะแตกกิ่งออกมาให้เราก็มาดัดเพื่อทำเป็นรายละเอียดต่อไปนะครับตาอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เช่นกันครับกิ่งค่อนข้างใหญ่ทีเดียวตาไม้นะครับชุดพวกนี้อนาคตเราก็จะเลี้ยงออกมาอีกนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางด้านบนเนี่ยกิ่งด้านบนจะโตเร็วมากนะครับเป็นช่วงที่ต้องใส่ใจดูแลเขาไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่งานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องทำค่อนข้างบ่อยนะฮะไม่งั้นกิ่งเขาจะโตเร็วครับอันนี้ผมไล่มาจากข้างล่างมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เข้าลวดทิ้งไว้ครับ
ชุดล่างนี่ได้แล้วเหลือชุดบนนะครับที่เรากำลังจะมาไล่ต่อไปนะครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะฮะจะเห็นว่านี่อมลวดแล้วเช่นกันนะครับมะขามนะครับถ้าเราเข้าลวดแน่นๆที่ลำต้นนะครับเขาจะเบ่งลำต้นเนี่ยเขาจะเบ่งสู้นะครับแล้วก็ทำให้กิ่งหรือยอดหรืออะไรที่เราต้องการเนี่ยโตเร็วนะฮะอันนี้เป็นยอดสุดท้ายแล้วอนาคตผมจะใช้ยอดนี้นะครับใช้ยอดนี้เป็นยอดต่อไปครับก็ไม้ก็จะจบประมาณแค่นี้แล้วนะครับแล้วก็จะได้พุ่มได้ทรงนะฮะต้นนี้เป็นต้นที่ผมชอบในโครงสร้างของเขานะครับที่มันเป็นกลุ่มกอแล้วก็ขึ้นมา14 ลำนะฮะซึ่งไม่ค่อยเห็นนะฮะจะว่าไม่ค่อยเห็นคือตั้งแต่ผมเล่นบอนไซมาผมยังไม่เจอโครงสร้างแบบนี้เลยนะครับที่ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะฮะเป็นกลุ่มกอแล้วขึ้นเยอะๆนะขึ้นกันหนาแน่นนะครับก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นต้นไม้ที่เราเข้าลวดเสร็จแล้วออกแดดได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนดินหรือถ้าช่วงนี้ไม้ได้ประมาณ 7-80% เนี่ยสามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยก็ทำได้เลยนะครับก็คือเปลี่ยนกระถางใส่กระถางบอนไซกระถางจริงนะฮะให้ที่มันบางลงกว่านี้นะครับก็ทำได้เลยเช่นกันนะครับมะขามนี่ทำได้นะฮะเป็นไม้ที่ทนนะฮะอดทนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้หรือจะเปลี่ยนดินก็ได้นะครับทำไปด้วยเปลี่ยนไปด้วยไม้บางชนิดถ้าเราเข้าลวดหรือเราตัดแต่งอะไรพวกนี้นะครับทำอะไรที่ค่อนข้างทำให้ต้นไม้มีความเครียดสูงเนี่ยบางครั้งเราจะทำและเปลี่ยนดินทีเดียวเลยพร้อมๆกันก็จะได้บางชนิดนะครับเป็นพวกโพไซไกโมกเพมน่าพวกนี้ได้นะฮะไม้ที่มีรากฝอยเยอะๆพวกนี้ทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้ธรรมชาติที่เขาอยู่ในป่าอย่างเช่นมะสังตะโกอะไรพวกนี้ต้องค่อยๆทำทีละขั้นทีละตอนนะฮะทางด้านนี้เดิมเป็นต้นนะครับเป็นต้นครับแล้วก็มาครั้งนี้ปรากฏว่าเขาผุนะฮะผุไปผมก็ทำเป็นซากไปเลยนะฮะและเดิมเลี้ยงกิ่งนี้ไว้ด้วยกิ่งนี้ผมก็จะไม่ใช้นะครับเพราะว่ามีกิ่งทางด้านนี้ใช้อยู่แล้วซึ่งอันนี้จริงๆมันก็เป็นกิ่งเกินอยู่แล้วแหละที่เราไม่จำเป็นต้องมีนะฮะแต่ตอนนั้นเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงเผื่อไว้ก่อนนะครับดีได้ลดช่องว่างตรงนี้แล้วชุดนี้ก็จะไม่เอานะครับซากตรงนี้ทำได้2 อย่างนะครับตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับนะฮะเพราะว่าเป็นทางด้านหลังไม้นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่แต่ชุดนี้ผมตั้งใจจะเก็บไว้จะทำเป็นซากๆเอาไว้นะฮะแล้วก็ค่อยมาแต่งซากนะฮะชุดนี้แต่งซากก็ดูสวยดีนะครับแล้วก็ถ้าเราจะตัดเนี่ยมันตัดง่ายอยู่แล้วนะครับเก็บไว้ดูก่อนถ้าไม่พอใจในวันใดวันหนึ่งเราค่อยมาตัดเก็บครับแล้วก็ซากเนี้ยเราก็สามารถทำให้รับกับชุดทางนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ทำแกะซากได้นะครับที่เป็นเหลือเศษหัวมานะครับเหลือเป็นซากนิดๆนะครับมันก็จะรับกันนะครับอันนี้ก็เป็นเสียหายไหมไม่ถึงกับเรียกว่าไม่เสียหายดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เราได้กิ่งนี้มาอยู่แล้วครับและอันนี้เป็นกิ่งที่อยู่ทางด้านหลังไม้พอดีนะครับเป็นตัวที่แสดงความลึกนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยถ้ามองมาด้านหน้าไม้มันก็บังอยู่แล้วแต่ถ้าเราแกะซากก็จะทำให้เห็นซากดูโดดเด่นขึ้นนะฮะดูโดดเด่นขึ้นก็จะทำต่อไปในอนาคตนะครับการเปลี่ยนดินนะครับถ้าเป็นไม้ที่เป็นพวกตะโกหรือมะสังพวกนี้ค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับบอบบางในที่นี้หมายความว่าเราจะมาเข้าลวดและเปลี่ยนดินอะไรกันหนักๆเลยหรือตัดรากกันเยอะแยะอะไรมากมายแล้วมาเข้าลวดกันทีเดียวเนี่ยอาจทำให้ต้นไม้ตายหรือทิ้งกิ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆทำทีละขั้นทีละตอนนะครับก็คือเปลี่ยนดินทีนึงตัดแต่งเข้าลวดกันทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราทำไม่มากนะครับหมายความว่าเข้าลวดนิดหน่อยตัดใบออกไม่เยอะหรือทำไม้ไม่กี่กิ่งอะไรอย่างนี้ครับก็เปลี่ยนดิน
ครั้งเดียวร่วมกันไปทีเดียวได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเพมหน้าโมกโพไซไกนี่ทำได้ตลอดนะครับเพราะไม้พวกนี้อดทนและรากฝอยเยอะนะครับการทำไม้ก็ต้องดูรากจำนวนรากฝอยเป็นสำคัญด้วยนะครับถ้ารากฝอยเยอะเนี่ยจะทำให้ต้นไม้เนี่ยรอดง่ายนะครับฟื้นตัวได้เร็วนะครับทุกชนิดนะครับอันนี้เป็นไม้ที่เป็นบอนไซทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงบอนไซต้องทำให้ระบบรากแข็งแรงแล้วถ้าไม้ใบอ่อนนะครับไม้ใบอ่อนก็ยังไม่ควรจัดการริดใบทิ้งหรือเปลี่ยนดินนะครับจะทำให้ต้นไม้โทรมนะฮะนี่ยอดนะครับผมตั้งช่วยลดช่องว่างบริเวณนี้นะครับถ้ากิ่งนี้ผมจับนอนช่องว่างตรงนี้จะเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยจับกิ่งตั้งชูขึ้นมานะฮะช่องว่างช่วงนี้นะครับช่องว่างเขาจะเยอะนะครับแม้ว่าจะมีทางกิ่งหลังช่วยนะครับแต่ช่วงนี้ว่างมากเกินไปผมก็ตั้งกิ่งชูขึ้นมาช่วยนะครับบริเวณด้านบนนะครับส่วนกิ่งทางด้านนี้นะครับกิ่งทางด้านนี้เราต้องมาทำการเบรกแล้วนะครับเพราะว่ากิ่งใหญ่นะครับเราต้องการให้เป็นกิ่งเรียวและเป็นรายละเอียดในคราวต่อไปนะครับก็ไล่ทำแบบนี้ทั้งต้นนะฮะการทำบอนไซหลักการจะคล้ายๆกันนะครับการทำต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยหลักการจะคล้ายๆกันจะไปแตกต่างกันในลักษณะของใบของต้นช่องว่างการวางตำแหน่งกิ่งอาจจะมากน้อยตามลักษณะของใบนะครับถ้าไม้ใบใหญ่เช่นพวกโพไซไกการวางตำแหน่งกิ่งก็อาจจะห่างๆกันนิดนึงนะครับถ้าไม้ที่ใบไม่ใหญ่มากอย่างเช่นเพมหน้าโมกการวางตำแหน่งกิ่งหรือการดัดก็ให้ช่องว่างใกล้กันมากกว่านะครับอันนี้มันอยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้แล้วก็อยู่ที่พันไม้นะครับอยู่ที่รายละเอียดการทำพิถีพิถันการพิถีพิถันนะฮะเพราะพวกนี้มันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยดูสวยงามนะครับถ้าเราใส่ใจในเรื่องลักษณะพันไม้การวางตำแหน่งกิ่งการสร้างสมดุลของต้นนะฮะรักษาบาลานซ์ของเขานะครับสร้างต้นไม้ให้เกิดความกลมกลืนเข้ารูปทรงกับพุ่มเข้ากับลักษณะของโครงสร้างครับอันนี้อยู่ที่มุมมองผู้สร้างประสบการณ์ของผู้สร้างครับซึ่งถ้าเราเอาสิ่งพวกนี้มาพิจารณาในการทำต้นไม้นะฮะก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าในกิ่งที่เราจะไปในทุกทิศทางเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายนะครับว่าเราไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเป้าหมายนะครับทุกกิ่งเขาจะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างถูกต้องนะครับบางอันเราอาจจะเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะเพื่อให้ต้นไม้ดูเต็มแล้วเมื่อถึงเวลาเราค่อยมาตัดทิ้งก็ได้นะครับอันนี้อยู่เทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับของการสร้างต้นไม้แต่ละคนจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะครับการเรียนรู้อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าเทคนิคจะต่างกันครับกิ่งนี้เช่นกันนะครับดูเต็มแล้วก็จริงนะครับแต่ผมจะตัดทิ้งเพื่อให้กิ่งมันเรียวนะครับแล้วกิ่งชุดใหม่เขาจะออกมาครับเราก็เข้าลวดชุดนี้ไว้กิ่งเขาก็จะเรียวนะครับเมื่อเราตัดเขาจะแตกรายละเอียดด้านในให้มากขึ้นนะครับหลังจากริดใบทั้งต้นครับก็นำมาเข้าลวดเปลี่ยนลวดนะครับลวดอันไหนที่อมก็คลายออกแล้วก็เข้าลวดใหม่กิ่งที่อยู่ตัวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเข้าอีกนะครับส่วนกิ่งที่ยังไม่อยู่ตัวก็อาจจะคลายลวดแล้วก็เข้าซ้ำอีกครั้งหนึ่งส่วนกิ่งที่เป็นรายละเอียดมาใหม่เราก็เข้าลวดไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อสร้างรายละเอียดต่อไปทางด้านล่างเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างที่จะได้แล้วนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะแตกรายละเอียดให้เราอีกเพราะว่าเราตัดปลายพวกนี้นะครับหรือเบรกกิ่งไปเนี่ยเขาก็จะแตกรายละเอียดข้างในให้ส่วนทางด้านบนเนี่ยก็รายละเอียดยังจะไม่เท่าด้านล่างนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่เราสร้างมาทีหลังนะฮะแล้วยอดนะครับยังเหลืออยู่นะครับยังจำเป็นต้องสร้างตรงบริเวณเลี้ยงยอดอีกครับยอดก็จะเป็นยอดสุดท้ายแล้วนะครับหรือเขียงสุดท้ายแล้วก็จะประมาณนี้นะครับก็จะได้ต้น
กลุ่มกอนะฮะเป็นมะขามกลุ่มกอที่โครงสร้างดูแปลกตาดีนะครับไม่นานนะครับต้นนี้ก็จะเป็นฟอร์มมากกว่านี้นะครับในบางกิ่งนะครับกิ่งนี้ก็ยังต้องเลี้ยงให้มันใหญ่อีกนะครับกิ่งยังไม่ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการนะครับก็จำเป็นต้องปล่อยให้ยาวนะฮะส่วนกิ่งที่ได้ขนาดแล้วเราก็ตัดเบรกทดไปนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวภูมิไปตัดเอาหน่อยนึงกิ่งนี้นะครับความใหญ่ได้แล้วนะฮะเราก็จะทดเพื่อสร้างรายละเอียดชุดต่อไปนะอันนี้เป็นตาไม้นะฮะเขาก็จะแตกให้เราต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะมาสร้างรายละเอียดอีกไม้ยิ่งเลี้ยงนานนะครับเราก็จะยิ่งได้รายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นนำออกแดดได้เลยนะครับเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนดินหรือเปลี่ยนกระถางอะไรนะครับก็รดน้ำได้ตามปกติก็รอแตกต่อไปอีกสักประมาณ2 เดือนนะฮะก็ต้องกลับมาทำอีกเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยเริ่มมากขึ้นต้นไม้เริ่มมีรายละเอียดมากต้องมาเข้าลวดใหม่หรือกิ่งที่โตได้ขนาดเราก็จะมาทำการคลายลวดนะครับไม้ช่วงนี้เป็นไม้ที่มีโครงสร้างมีตำแหน่งกิ่งเรียบร้อยหมดแล้วกิ่งครบหมดแล้วเหลือสร้างรายละเอียดช่วงสร้างรายละเอียดจะเป็นช่วงที่ต้องดูแลและเป็นไม้ที่ช่วงนี้ผมจะเรียกเป็นช่วงที่ไม้งานเยอะหน่อยครับเพราะจำเป็นต้องมาทำการดูแลให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเผลอช่วงนี้กิ่งอาจจะใหญ่เกินไปหรือบวมได้ก็ต้องตัดเลี้ยงกันใหม่นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม้งานเยอะหน่อยก็สักประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนก็ต้องกลับมาทำกันอีกครั้งหนึ่งครับความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงนะครับการมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเรามองข้ามมันไปครับมองหาสิ่งที่ดีๆของทั้งหมดนะครับมองข้ามสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตหรือข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ดีมีอยู่มากกว่าสิ่งที่ไม่ดีครับสิ่งที่สมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงครับสวัสดีครับ